สวัสดีค่ะ ช่วงหลังมานี้เกมในซีรีส์ The Legend of Hero โดยเฉพาะจักรวาล Trails เดินหน้าปล่อยเกมใหม่กันรัวๆเลยค่ะ นับตั้งแต่ปล่อยภาค Trails into Reverie ที่ปิดฉากเนื้อเรื่องสาย Crossbell กับ Erebonia แล้ว ก็ตามมาด้วย Kurono Kiseki Trails to Daybreak ทั้งภาค 1 และภาค 2 อย่าง Crimson Sin หรือบาปสีชาติ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเนื้อเรื่องสายคาวาดและล่าสุดกับภาค Kaino Kiseki Farewell Osemiria ก็ถูกวางจำหน่ายในเครื่อง PlayStation เมื่อเดือนกันยายน 2567 และเครื่อง PC ในเดือนมกราคม 2568 เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วสำหรับภาคนี้ภาษาอังกฤษจะมีวางจำหน่ายราวๆกลางเดือนมกราคม 2569 ในชื่อ Trails Beyond the Horizon ค่ะภาคนี้จะเป็นการเปิดเผยความลับอันยิ่งใหญ่ของทวีปเซมูเรียและเป็นจุดเปลี่ยนที่จะนำไปสู่บทส่งท้ายของการผจญภัยบนทวีปเซมูเรียที่พวกเราติดตามกันมานานนับ10 ปีแถมช่วงนี้เองก็มีการนำภาคต้นกำเนิดอย่าง Trail in the Sky FC หรือภาค First Chapter มารีเมคใหม่เป็น Trails in the Sky the First ที่มีการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกราฟิกหรือโมเดลตัวละครและสไตล์การเล่นที่มีหลายรูปแบบมากขึ้นซึ่งวางจำหน่ายไปเมื่อ 19 กันยายน 2568 ที่ผ่านมาส่วนทางช่องเองก็มีแพลนจะอัปเดตเนื้อหาของแต่ละภาคมาเล่าให้ฟังกันเรื่อยๆ ใครที่ไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ และคราวนี้เรากลับมาเข้าสู่เนื้อเรื่องเต็มๆของ Trail of Cold Steel 1 กันต่อ หลังจากที่เราค้างคาไว้มานานแสนนาน เริ่มจากการทบทวนเหตุการณ์สำคัญในบทที่ 2 กันสักนิด ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวอันเข้มข้นของบทที่ 3 กันค่ะ ในบทที่ 2 นี้เหล่านักเรียนจากคลาสเซเว่นเดินทางไปทำภารกิจที่เมืองบาเรฮาร์ดเมืองที่มีชื่อเสียงในฐานะศูนย์กลางของชนชั้นสูงที่นี่เองที่พวกเขาเริ่มสัมผัสถึงสัญญาณของความตึงเครียดและการต่อต้านระหว่างกลุ่มปฏิรูปกับชนชั้นสูงภายในจักรวรรดิพร้อมกันนั้นยังได้พบกับตัวละครสำคัญซึ่งเกี่ยวพันกับปัญหาทางการเมืองและเศรษฐกิจของจักรวรรดิอีกด้วยเรื่องราวในบทนี้เต็มไปด้วยเหตุการณ์สำคัญทั้งความขัดแย้งภายในกลุ่มจนทำให้รินได้รับบาดเจ็บการปะทะกันระหว่างขุนนางกับฝ่ายปฏิรูปในทางการเมืองที่พุ่งเป้าไปที่มาคีอัสการที่ยูซิดเปิดเผยเรื่องราวส่วนตัวจนทำให้มาคีอัสเริ่มเปิดใจยอมรับเขามากขึ้นรวมถึงความลึกลับของเอมมาที่ค่อยๆเผยออกมาทีละนิดและอดีตที่น่าตกตะลึงของฟีแล้วไหนจะเรื่องวัตถุปริศนาลอยได้ที่บุกรุกป้อมออร็อกนั่นอีกทั้งหมดนี้ทำให้บทที่ 2จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่การฝึกภาคสนามธรรมดาแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนทางสังคมและทางการเมืองของจักรวรรดิอีกด้วยขณะเดียวกันก็ทำให้สมาชิกคลาสเซเว่นค่อยๆก้าวข้ามความแตกต่างและเริ่มเรียนรู้ที่จะเชื่อใจกันมากขึ้นทว่าด้วยสถานะนักเรียนเตรียมทหารในอนาคตพวกเขายิ่งต้องเผชิญกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆท่ามกลางความขัดแย้งที่ปะทุรุนแรงขึ้นทุกขณะและอาจถึงวันที่พวกเขาต้องตัดสินใจเลือกระหว่างการยึดมั่นในสิ่งที่ตนเชื่อว่าถูกต้องหรือเข้าข้างขั้วอำนาจใดอำนาจหนึ่งการพบเจออุปสรรคที่ค่อยๆเปิดเผยเบื้องหลังเหตุการณ์ในจักรวรรดิที่มีความซับซ้อนและการเติบโตของเหล่านักเรียนคลาสเซเว่นเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เรื่องราวในภาคถัดไปอย่างบทที่ 3 Beyond the Railway ข้ามเส้นทางสายรถไฟนี้น่าสนใจมากขึ้นค่ะ Chapter 3 Beyond the Railway ข้ามเส้นทางสายรถไฟกลางเดือนกรกฎาคมเมื่อฤดูร้อนลาจากเมืองทริสตาไปสายฝนที่ชุ่มฉ่ำก็เข้ามาแทนที่หลังจบการฝึกภาคสนามเหล่านักเรียนจากคลาสเซเว่นก็กลับเข้าสู่ชีวิตนักเรียนตามปกติแม้พวกเขาจะคิดว่าพวกเขาเคยชินกับบทเรียนที่ท้าทายและงานมอบหมายสุดหฤโหดแล้วแต่ในที่สุดช่วงเวลาอันน่าสยดสยองที่ทำให้เลือดในกายของพวกเขาเย็นเฉียบก็มาเยือนวันสอบกลางภาคมาถึงแล้ว As you all know, tomorrow marks the start of your midterm exams. หลังจบคาบโฮมรูมทุกคนต่างนัดหมายเพื่อติววิชาเรียนที่แต่ละคนถนัดอย่างกระตือรือร้นมีเพียงลอร่าและฟีที่มีท่าทีมึนตึงใส่กันตั้งแต่กลับมาจากภารกิจที่เมืองบาเรฮาร์ดซึ่งในครั้งนั้นฟีได้แสดงทักษะการต่อสู้และการใช้ระเบิดแบบมืออาชีพทำให้เพื่อนๆในห้องต่างได้รู้ว่าในอดีตเธอเคยทำงานร่วมกับกลุ่มทหารรับจ้างเยเกอร์มาก่อนท่ามกลางสายฝนพรำบรรยากาศในโรงเรียนเตรียมทหารทอเงียบสงบรีนกำลังเดินกลับหอพัก
เขาได้พบกับหญิงสาวในชุดเมดที่ดูสง่างามคนหนึ่งเข้าเธอมาถามทางไปห้องอาจารย์ใหญ่ด้วยท่าทีที่สุภาพแต่สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจก็คือเธอรู้จักชื่อของเขาด้วยขณะเดียวกันอาริสาที่กำลังจะกลับหอพักพบรินยืนอยู่ที่หน้าอาคารหลักพอดีทั้งสองจึงเดินกลับหอพักด้วยกันระหว่างทางบรรยากาศการพูดคุยระหว่างทั้งคู่ราบรื่นและสนิทกันมากต่างจากครั้งแรกที่อาริสายังคงแสดงท่าทีมึนตึงต่อรินท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายพวกเขาพูดคุยเกี่ยวกับการเตรียมตัวสอบกลางภาคที่ใกล้เข้ามาและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับเพื่อนร่วมชั้นกันเล็กน้อยทั้งคู่สังเกตเห็นว่าครูฝึกซาร่าน่าจะรู้จักกับฟีมาก่อนในขณะเดียวกันอาริสาที่ได้รับรู้เรื่องราวของรินและครอบครัวรวมถึงอดีตของฟีก็รู้สึกกังวลที่ตนไม่เคยเปิดเผยเรื่องราวของตัวเองกับใครแต่รินกลับมองว่าเธอน่าจะมีเหตุผลของตัวเองและเขาก็ไม่อยากซักไซเธอมากนักรินนึกขึ้นได้ขณะเดินไปตามทางกลับหอพักเขาเล่าให้อาริสาฟังว่าก่อนหน้านี้เล็กน้อยเขาได้พบกับหญิงสาวแปลกหน้าคนหนึ่งในโรงเรียนเธอคนนั้นสวมชุดเมดท่าทางสง่างามทีเดียวน่าจะอายุประมาณ20ต้นๆสิ่งที่แปลกก็คือเธอรู้จักชื่อของรินด้วยทั้งที่ไม่เคยพบกันมาก่อนเลยอาริสาฟังแล้วก็ดูเหมือนจะนึกถึงใครบางคนเข้าสีหน้าของเธอตึงเครียดเล็กน้อยแต่ก็พยายามปลอบใจตัวเองว่าหวังว่าคงไม่ใช่คนที่เธอรู้จักเมื่อการสอบสิ้นสุดลงและทุกคนมีวันว่างก่อนผลสอบจะประกาศและการฝึกภาคสนามในสัปดาห์ถัดไปจะตามมาต่างพากันเดินกลับหอพักในอารมณ์ที่สดใสบรรยากาศเต็มไปด้วยการพูดคุยอย่างเป็นกันเองระหว่างทางนอกจากจะตกลงกันเรื่องสำรวจอาคารเรียนเก่าแล้วต่างก็พูดถึงอาจารย์ซาร่าที่ดูเหมือนจะมีนัดกับใครบางคนนอกเมืองในคืนนี้สาวๆต่างพากันเดาว่าอาจารย์แอบมีนัดเดทหรือเปล่าแต่หนุ่มๆต่างลงความเห็นพร้อมกันว่าอาจารย์ดื่มเหล้าเก่งขนาดนั้นคงไม่มีใครกล้าเข้ามาจีบแน่ๆระหว่างเดินคุยกันไปเรื่อยๆพวกเขาก็มาถึงหน้าหอพักเอลิออตเริ่มบ่นถึงไกอัสที่ถูกอาจารย์ใหญ่เรียกไปพบในขณะที่อาริสาเองก็บ่นถึงลอร่ากับฟีที่หายตัวไปไหนก็ไม่รู้รินจึงตั้งข้อสังเกตว่าช่วงนี้ลอร่ากับฟีดูเหมือนจะหลบหน้ากันเอมม่าเสริมว่าสองคนนั้นเป็นแบบนี้มาเกือบเดือนแล้วแต่ไม่มีใครยอมเล่าอะไรเลยมาคีอัสจึงนึกย้อนถึงเหตุการณ์เมื่อเดือนที่แล้วตอนที่พวกเขาส่งรายงานการฝึกภาคสนามไปในรายงานนั้นได้กล่าวถึงตอนที่ฟีใช้ระเบิดทำลายประตูคุกเพื่อช่วยมาคีอัสทำให้ฟีถูกเปิดเผยว่าในอดีตตนเคยทำงานร่วมกับกลุ่มทหารรับจ้างเยเกอร์ซึ่งทุกคนต่างก็พยักหน้ารับว่าจำเรื่องนี้ได้แต่มาคีอัสไม่แน่ใจว่าเขาคิดไปเองหรือเปล่าเพราะเขาเห็นลอร่าทำหน้าไม่พอใจตอนที่ได้ยินเรื่องนี้ยูซิดได้ทีจึงพาดพิงถึงอาริสะว่ากับบางคนก็ยังไม่ยอมให้เพื่อนๆรู้ที่มาของตัวเองเลยอาริสะได้ฟังก็เริ่มโมโหจนรินต้องเข้ามาห้ามปรามเขาบอกว่าเรื่องของอาริสะเธอจะเล่าเมื่อไหร่ก็ได้พวกเราทุกคนพร้อมฟังเสมออาริสะจึงแก้ตัวว่าที่ไม่อยากพูดเพราะถ้าทุกคนรู้มันอาจทำให้ทุกคนรู้สึกอึดอัดใจขณะกำลังถกเถียงกันอยู่นั้นก็มีเสียงหวานๆของหญิงสาวคนหนึ่งเอ่ยทักขึ้น Welcome back, my lady. อาริสาหันมาเห็นเขาก็ตกใจจนเผลอตะโกนออกมาชารอนครูเกอร์คือชื่อของหญิงสาวสวมชุดเมดที่เอ่ยทักพวกเขาเธอคือคนเดียวกันกับที่รีนพบเมื่อไม่กี่วันก่อนนั่นเองชารอนเป็นหญิงรับใช้ของครอบครัวไรฟอร์ดซึ่งเป็นครอบครัวของอาริสาแม่ของอาริสาเป็นคนส่งเธอมาที่นี่เพื่อให้มาดูแลเหล่านักเรียนจากคลาสเซเว่นแม้อาริสาจะไม่พอใจแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรกับเรื่องนี้ได้การปรากฏตัวของชารอนทำให้เพื่อนๆในคลาสเซเว่นคาดไม่ถึงว่าอาที่ลงท้ายด้วยนามสกุลของเธอจะย่อมาจากไรฟอร์ดและแม่ของเธอคือประธานบริษัทที่มีชื่อเสียงแห่งนี้เช้าวันถัดมาชารอนจัดเตรียมอาหารเช้าให้กับเหล่านักเรียนคลาสเซเว่นอย่างหรูหราขณะที่ทุกคนกำลังตื่นเต้นกับอาหารที่ทั้งน่าทานและอร่อยมีเพียงอาริสาเท่านั้นที่ทำหน้าบูดบึ้งเหตุเพราะเมื่อคืนวานเธอกับชารอนถกเถียงกันเสียงดังอาริสาไม่พอใจที่แม่ของเธอส่งชารอนมาที่นี่และแม้ชารอนจะให้เหตุผลว่า
เพราะแม่ของอาริสาอยากจะให้มาช่วยอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆให้ไม่ได้มีเจตนาจะจับผิดเธอแต่อย่างใดแต่อาริสาก็ยืนกรานว่าเธอดูแลตัวเองได้และต้องการติดต่อกับแม่เพื่อส่งชารอนกลับแต่ว่าแม่ของอาริสาค่อนข้างมีงานรัดตัวและจะไม่กลับมาที่รัวอีกหลายวันนั่นจึงยิ่งทำให้อาริสาหงุดหงิดมากขึ้นแม้จะถูกอาริสาหงุดหงิดใส่หรืออ้างเหตุผลต่างๆเพื่อส่งชารอนกลับมากแค่ไหนแต่ชารอนเพียงแค่ยิ้มอ่อนๆและหลอกล่อด้วยแยมแอปริคอตของโปรดของอาริสาซึ่งแค่นี้ก็ทำให้อาริสาอารมณ์ดีขึ้นแล้วเหตุที่ไรฟอร์ดเป็นตระกูลที่ทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆดังนั้นจึงมีความมั่งคั่งมากกว่าชนชั้นสูงทั่วไปเพื่อนๆทุกคนจึงเข้าใจได้ว่าทำไมอาริสาถึงอยากจะปิดบังเรื่องครอบครัวของเธอเอาไว้เพราะที่นี่มีแต่พวกขุนนางอยู่เต็มไปหมดและอาจทำให้เธอวางตัวลำบากได้หลังรับประทานอาหารเช้าเรียบร้อยรีนรีบไปพบกับจอร์จและแองเจลิก้าเพื่อช่วยทดสอบการทำงานของออมบอไบท์ตามคำไหว้วานที่เขาได้รับมาจากสภานักเรียนที่ผ่านมาพวกเขาปรับแต่งรถมอเตอร์ไซค์ตามสไตล์การขับขี่ของแองเจลิก้าซึ่งมีทักษะการขับขี่ที่สูงกว่าคนทั่วไปดังนั้นจึงอยากปรับแต่งรถให้เหมาะกับคนทั่วไปได้ใช้ด้วยและรีนคือตัวเลือกในการทดสอบของพวกเขาออมบอไบท์นี้เป็นผลงานการสร้างสรรค์จากความร่วมมือของจอร์จแองเจลิก้าโครและประธานนักเรียนโทว่าการทดสอบออมบอไบท์ผ่านไปด้วยดีการขี่ออมบอไบท์นั้นได้ให้ความรู้สึกมหัศจรรย์กับรีนไม่ว่าจะเป็นการออกตัวการเร่งหรือความเร็วล้วนให้ความรู้สึกที่น่าทึ่งมากกว่าการขี่ม้าเสียอีกที่เหลือก็คงจะเป็นเรื่องของการปรับจูนให้เครื่องยนต์มีความเสถียรมากขึ้นหลังสิ้นสุดการทดลองรีนจึงได้รู้จักแองเจลิก้าว่าโปรเจกต์พัฒนาออมบอไบท์นี้แม่ของอาริสาซึ่งเป็นประธานบริษัทไรฟอร์ดเป็นผู้ให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลังพ่อของแองเจลิก้าเองก็เป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของไรฟอร์ดเธอเชื่อว่าอีกไม่นานไรฟอร์ดจะต้องผลิตออมบอไบท์ออกมาสู่ท้องตลาดแน่ๆจากนั้นเขาจึงมาที่อาคารเรียนเก่าเมื่อผลักประตูบานใหญ่ที่ลึกลับนั้นเข้าไปสัญชาตญาณของรินก็ร้องเตือนว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นเมื่อพวกเขามาถึงลิฟต์โบราณตัวนั้นรินก็พบว่ามีแสงสว่างปรากฏขึ้นบนแผงควบคุมครั้งนี้พวกเขาสามารถลงไปสำรวจชั้น3ได้แล้วหลังจากผ่านประตูบานใหญ่โครงสร้างต่างๆที่ชั้น3ก็ยังคงเป็นเขาวงกตขนาดใหญ่ที่มีมอนสเตอร์อยู่ตามที่ต่างๆเหมือนชั้นอื่นๆและเมื่อมาจนสุดทางพวกเขาก็พบมอนสเตอร์ขนาดใหญ่อีกเช่นเคยคราวนี้ต้องต่อสู้กับพิษเดมอนสัตว์ปีศาจตนนี้สร้างความยุ่งยากแก่พวกเขาไม่น้อยแต่ในที่สุดก็ปราบมันลงได้เมื่อการต่อสู้สิ้นสุดลงก็เหมือนเช่นเคยไม่มีทางให้ไปต่อและไม่มีสิ่งใดปรากฏขึ้นมาทุกอย่างจบลงแค่นี้รินสังเกตพบความเชื่อมโยงบางอย่างเมื่อพวกเขาออกมานอกอาคารจึงบอกเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังรินเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้มีกฎของมันอยู่ข้อแรกนั่นคือทางเข้าของทุกชั้นจะต้องผ่านประตูบานใหญ่ที่ปิดสนิทนั้น 2. เมื่อไปจนสุดทางก็จะพบมอนสเตอร์ที่แข็งแกร่งรออยู่ที่นั่นและ 3. ทุกๆ1 เดือนจะปรากฏชั้นใหม่ขึ้นให้เข้าไปสำรวจเช่นนี้ทำให้เขาอดคิดไม่ได้ว่าพวกเขากำลังถูกทดสอบอยู่แต่คนพวกนั้นคือใครและทำไปเพื่ออะไรหลังแยกย้ายจากเพื่อนๆรีนก็กลับมาพักผ่อนที่หน้าหอพักเขาได้พบกับอาจารย์ซาร่าที่เพิ่งกลับมาจากนอกเมืองแม้เธอจะหยอกล้อทักทายเขาอย่างมีชีวิตชีวาเหมือนเช่นเคยแต่รีนกลับเห็นความเหนื่อยล้าซ่อนอยู่ภายใต้ใบหน้าที่ยิ้มแย้มนั้นเธอบ่นพึมพำอย่างหัวเสียว่าโถว้าวดูเหมือนจะใช้งานเลดี้อย่างเธอหนักเกินไปแล้วรีนจึงเข้าใจว่าเธอคงจะเจอเดทแย่ๆมาตอนแรกอาจารย์ฟังแล้วก็รู้สึกงงเล็กน้อยสักพักเธอจึงเข้าใจได้ว่าบรรดาเหล่าลูกศิษย์ของเธอน่าจะกำลังเข้าใจอะไรผิดอยู่เธอจึงหยอกล้อและคล้อยตามรินไปว่าเด็กของเธอนั้นช่างเป็นคืนที่เร่าร้อนเด็กๆที่ไร้เดียงสาอย่างรีนเร็วเกินไปที่จะฟังเรื่องพวกนี้รีนฟังแล้วก็ได้แต่รับคำอย่างเอื้อมระอากับนิสัยที่ปรึกษาของตัวเองจากนั้นเขาก็เล่าให้อาจารย์ซาร่าฟังว่าเมื่อคืนนี้มีหญิงสาวคนหนึ่งมาแสดงตัวว่าเป็นผู้ดูแลหอพักคนใหม่อาจารย์ซาร่าพอจะรู้อยู่แล้วว่าตระกูลไรฟอร์ดจะส่งเมดคนหนึ่งมาช่วยดูแลระหว่างพูดคุยกันอยู่นั้นกลิ่นอาหารที่หอมอบอวลก็ลอยออกมาจากทางหอพักทำให้เธออดใจไม่ไหวอยากดื่มเบียร์แกล้มกับของว่างไปซะแล้ว
แต่เมื่อชารอนและอาจารย์ซาร่าได้พบเจอกันบรรยากาศชวนน่าอึดอัดก็เกิดขึ้นระหว่างทั้งคู่เหมือนว่าเราจะเคยเจอกันมาก่อนใช่ไหมคุณชารอนครูเกอร์อาจารย์ซาร่าถามด้วยน้ำเสียงเยียบเย็นแต่ชารอนก็ปฏิเสธเลดี้ซาร่าวาเลสตาอย่างนุ่มนวลรีนรู้สึกเหมือนจะมีประกายไฟปะทุระหว่างทั้งคู่เขาจึงปลีกตัวมาเช็คตู้จดหมายและพบว่าภายในนั้นมีจดหมายจ่าหน้าถึงเขา1 ฉบับจดหมายฉบับนั้นส่งมาจากเอลิส ชไวเซอร์ยามค่ำคืนที่เงียบสงบของเมืองทริสตาแสงไฟภายในห้องพักของรีนยังคงสว่างอยู่ภายในห้องเต็มไปด้วยความเงียบสงบมีเพียงเสียงพลิกหน้ากระดาษของจดหมายจากเอลิส ชไวเซอร์ที่เขากำลังอ่านอยู่เนื้อความในจดหมายบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการได้พบเพื่อนใหม่และชีวิตนักเรียนของเธอซึ่งทำให้รีนยิ้มออกมาได้โดยไม่รู้ตัวแม้ว่าถ้อยคำในจดหมายจะเรียบง่ายแต่มันก็สะท้อนถึงความห่วงใยที่เธอมีต่อพี่ชายเพียงคนเดียวของเธออย่างลึกซึ้ง World has many soldiers, but you're my only brother. Elise Schwarzer. รีนพับเก็บจดหมายอย่างระมัดระวังจดหมายของเอลิสผู้เป็นน้องสาวชวนให้เขานึกถึงเรื่องราวในวัยเด็กสีหน้าของรีนเต็มไปด้วยความหนักใจเมื่อมองไปยังภาพถ่ายของครอบครัวความทรงจำที่โหดร้ายบางอย่างในอดีตได้ผุดขึ้นมาแต่เขาก็เลือกที่จะถอนหายใจเบาๆก่อนจะเริ่มต้นเขียนจดหมายตอบกลับให้น้องสาวและครอบครัวของเขาท่ามกลางเสียงวิทยุที่ยังคงดังคลอเบาๆด้วยรายการอาเบนไทม์ที่เขาชื่นชอบช่วงพักกลางวันของวันที่ 23 มิถุนายนเหล่านักเรียนต่างพากันมารวมตัวกันหน้าบอร์ดประกาศผลสอบและเป็นไปตามคาดทั้งเอมมาและมาคิอัสต่างได้คะแนนเป็นลำดับหนึ่งทั้งคู่ผลรวมคะแนนของคลาส7จึงนำขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแซงหน้าคลาส1ซึ่งเต็มไปด้วยนักเรียนจากชนชั้นสูงทำให้นักเรียนในห้องนั้นรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากครั้นเมื่อถึงช่วงบ่ายซึ่งเป็นเวลาฝึกปฏิบัติแม้ครูฝึกซาร่าจะดีอกดีใจที่พวกเขาทำคะแนนได้ดีแต่เธอก็ยังคงเข้มงวดกับการฝึกเช่นเคยรีนสังเกตเห็นว่าหุ่นยนต์ฝึกต่อสู้ที่พวกเขาใช้มันเหมือนกับหุ่นยนต์ที่บุกรุกไปยังป้อมออร็อกพูดได้เลยว่าเป็นวัสดุชนิดเดียวกันต่างกันเพียงแค่สีและรูปร่างฟีสังเกตเห็นมันเช่นกันและกำลังจะเอ่ยปากอธิบายเพิ่มเติมแต่ลอร่าที่ได้ยินก็เอ่ยปากทำขึ้นเสียก่อนทำให้ฟีเมินเฉยแล้วหยุดพูดทันทีก่อนที่การฝึกจะเริ่มต้นขึ้นก็ถูกขัดจังหวะจากนักเรียนคลาส1ที่นำทีมมาโดยแพทริกเขาอ้างว่าคาบเรียนนี้พวกเขาต้องเรียนด้วยตนเองดังนั้นจึงอยากมาขอประลองด้วยเพื่อแสดงถึงจิตวิญญาณและเกียรติภูมิของชนชั้นสูงแห่งจักรวรรดิเอเรโบเนียครูฝึกซาร่าจึงเก็บหุ่นยนต์ฝึกต่อสู้ของเธอไปและอนุญาตให้เกิดการประลองเพื่อกระชับมิตรกันได้และผลการต่อสู้ก็เป็นไปตามคาดแม้นักเรียนจากคลาส7จะเอาชนะได้แต่ต่างก็รู้สึกว่านักเรียนจากคลาส1เป็นคู่ต่อสู้ที่ตึงมือจนพวกเขาจะประมาทไม่ได้เลยกรีนเองก็ยอมรับในฝีมือของพวกเขาเช่นกันแต่แพทริกที่รู้สึกอับอายจากความพ่ายแพ้ที่คลาส1อย่างพวกเขาต้องมาแพ้คลาส7ทั้งในเรื่องคะแนนสอบและผลการประลองจึงทำให้เขาโกรธจนขาดสติถ้อยคำดูถูกเหน็บแนมเสียดสีหลุดมาจากปากเขาโดยไม่ยั้งคิดไม่เหลือความเป็นสุภาพชนของชนชั้นสูงเลยแม้แต่น้อยก่อนที่คำพูดของเขาจะรุนแรงไปมากกว่านี้ไกอัสเด็กหนุ่มจากต่างแดนผู้ไม่เคยเข้าใจระบบชนชั้นสูงก็เข้าไปขัดจังหวะเขาถามอย่างสงสัยจริงๆว่าเหตุใดชนชั้นสูงที่นี่จึงมักทำตัวสูงส่งกว่าผู้อื่นหากแม้นชนชั้นสูงจะมาจากการสืบเชื้อสายอันสูงส่งมาอย่างยาวนานพร้อมกับความมีเกียรติความสง่างามและความภาคภูมิใจที่คนธรรมดาไม่อาจมีได้เช่นที่แพทริกตอบมาอย่างหยิ่งทะนงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีสินดูหมิ่นผู้อื่นแพทริกได้แต่นิ่งงันไม่รู้จะตอบเช่นไรจากนั้นครูฝึกซาร่าก็เข้ามาแทรกเธอขอให้การจำลองการต่อสู้จบลงเพียงเท่านี้และยังย้ำเตือนว่าแม้ขณะนี้จะเป็นชั่วโมงเรียนด้วยตนเองของคลาส1แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะออกจากห้องเรียนมาทำอะไรก็ได้ตามใจและให้พวกเขากลับไปแต่โดยดีทุกคนต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมแย่ๆของคลาส1จนยูซิต้องออกตัวว่าอย่าเอาเขาไปเหมารวมกับพวกชนชั้นสูงพวกนั้นจากนั้นครูฝึกซาร่าก็ได้แจกกำหนดการฝึกภาคสนามรอบนี้ให้กับพวกเขาครั้งนี้รีนจะนำทีม A ไปยังนอร์ทไฮแลนด์ซึ่งเป็นบ้านเกิดของไกอัสโดยมีอาริสะเอมมายูซิดและตัวไกอัสเองร่วมทางไปด้วย
นอร์ทไทแลนด์เป็นที่อยู่ของชนเผ่าพื้นเมืองซึ่งตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณชายแดนฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของจักรวรรดิถัดจากเมืองรัวขึ้นไปเช้าตรู่ของวันเสาร์ที่ 26 มิถุนายนทีม A มารวมตัวกันที่ห้องโถงตั้งแต่เช้ามืดเสียงฝีเท้าเบาๆของพวกเขาดังขึ้นในห้องโถงกว้างที่เต็มไปด้วยความเงียบสงบพวกเขากำลังเตรียมตัวออกเดินทางไปยังนอร์ทไทแลนด์ซึ่งหากเดินทางโดยใช้รถไฟก็ต้องใช้เวลาเดินทางถึง 8 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวฉะนั้นชารอนจึงจัดเตรียมแซนด์วิชและน้ำดื่มไว้ให้ทุกคนเพื่อช่วยให้การเดินทางสะดวกขึ้นในขณะที่ทุกคนกำลังเตรียมตัวอาริสาที่อยู่กับชารอนมานานก็รู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลเธอจึงถามขึ้นอย่างสงสัยว่าชารอนคงไม่ตามพวกเธอไปใช่ไหมชารอนหันไปมองและสายหน้าเบาๆด้วยสีหน้างุนงงหลังจากที่กลุ่มของรีนออกไปแล้วครูฝึกซาร่าก็เดินออกมาอย่างง่วงงุนเธอเดาว่าชารอนคงจะไม่อยู่ที่หอพักในวันนี้แม้ว่าชารอนจะดูตกใจที่ครูฝึกซาร่าคาดเดาได้แต่เธอก็ยังคงนิ่งเงียบไม่ยอมบอกว่าเธอจะไปไหนเพียงแต่รับปากว่าจะกลับมาอย่างแน่นอนก่อนที่พวกอาริสาจะกลับมาถึงที่สถานีรถไฟกลุ่มของมาคิอัสที่กำลังจะเดินทางไปยังเกาะไบโอเนียกำลังรออยู่แม้ว่าจุดหมายปลายทางของทั้งสองทีมจะต่างกันแต่ทั้งสองกลุ่มจะเดินทางร่วมกันไปจนถึงเมืองเฮมดาวจากนั้นกลุ่มของรีนที่ต้องเดินทางต่อไปยังนอร์ทไทแลนด์จะเปลี่ยนเส้นทางไปที่เมืองรัวเพื่อไปขึ้นรถไฟขนสินค้าในช่วงสุดท้ายของการเดินทางซึ่งถือเป็นการเดินทางที่ยาวนานและไม่ง่ายเลยระหว่างการเดินทางสมาชิกทีม A ต่างชื่นชมอาหารที่ชารอนเตรียมมาให้พวกเขาได้รู้จักอาริสาว่าชารอนมีความสามารถในการจัดการงานต่างๆได้อย่างดีเยี่ยมเธอยังเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวที่คอยจัดตารางงานของแม่ของเธอด้วยทำให้เธอเริ่มตั้งคำถามว่าแม่ของเธอคงจะมีแผนการอะไรซ่อนอยู่ถึงได้ส่งคนที่มีความสามารถอย่างชารอนมาดูแลเธอพวกไกอัสได้แต่คอยปลอบเธอว่าแม่คงจะห่วงใยเธอจริงๆบรรยากาศในทีม A ดูอบอุ่นและเป็นกันเองแตกต่างจากทีม B ที่นั่งอยู่ถัดไปที่บรรยากาศดูกระอักกระอ่วนไม่น้อยพวกมาคิอัสและเอลิออตพยายามพูดคุยกับลอร่าและฟีเพื่อสร้างบรรยากาศให้ดีขึ้นแต่ไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่เพราะทุกครั้งที่ฟีพูดถึงอดีตการทำงานกับทีมทหารรับจ้างลอร่ามักจะทำหน้าบึ้งและตอบกลับอย่างไม่พอใจฟีเองก็รู้ดีว่าเรื่องนี้ทำให้ลอร่าไม่ชอบเธอแต่เธอก็ยิ่งจงใจพูดถึงมันทีม A ที่นั่งสังเกตการอยู่อีกฝั่งต่างคอยเอาใจช่วยมาคิอัสและเอลิออตให้สามารถนำทริปการฝึกนี้ผ่านไปได้อย่างราบรื่นไม่นานหลังจากนั้นขบวนรถไฟก็มาถึงสถานีรถไฟเมืองเฮมดาวพร้อมกับการเดินทางที่ยังคงรออยู่ข้างหน้าเฮมดาวเซ็นทรัลสเตชันเป็นสถานีรถไฟที่เป็นศูนย์กลางการเดินทางที่สำคัญของเมืองเฮมดาวโดยเฉพาะเป็นจุดเชื่อมต่อของรถไฟหลายสายโครงสร้างของสถานีดูทันสมัยแต่ยังคงความคลาสสิกด้วยเสาสูงและเพดานกระจกโปร่งใสแม้จะยังเป็นช่วงเช้าตรู่ที่ผู้คนยังไม่พลุกพล่านแต่บรรยากาศภายในสถานีก็ยังคงคึกคักทั้งจากผู้คนและเสียงประกาศจากลำโพงที่ดังขึ้นเป็นระยะมาคิอัสและเอลิออตเดินมาสมทบกับกลุ่มของรีนด้วยท่าทางเหนื่อยล้ามาคิอัสถอนหายใจอย่างเหนื่อยอ่อนเขารู้ดีว่าเขาคงจะไม่สามารถฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างลอร่าและฟีได้ในเร็ววันคนอื่นๆได้แต่ปลอบใจและกระตุ้นให้เขาโฟกัสไปที่ความปลอดภัยของภารกิจเป็นหลักทั้งสองทีมแยกจากกันที่จุดเปลี่ยนซ้ายการเดินทางทีมของมาคิอัสจะเดินทางต่อไปยังเมืองออดิสทางตะวันตกส่วนทีมของรีนจะมุ่งหน้าไปทางตะวันออกเฉียงเหนือสู่เมืองรัวสมาชิกในทีม B ต่างอิจฉาเล็กน้อยที่ทีมของรีนจะได้ไปเยือนบ้านเกิดของไกอัสแต่ถึงกระนั้นทั้งสองทีมก็ยังคงกล่าวคำบอกลากันด้วยรอยยิ้มและอวยพรให้การเดินทางของกันและกันเป็นไปอย่างปลอดภัยก่อนที่พวกเขาจะหันหลังและมุ่งหน้าสู่เส้นทางของตัวเองเมื่อกลุ่มของรีนเดินห่างออกไปปรากฏเด็กสาวผมยาวสีดำในชุดนักเรียนที่ยืนอยู่ในมุมหนึ่งของสถานีเธอมองไปทางกลุ่มคนที่เพิ่งจากไปดวงตาของเธอจับจ้องด้วยความสนใจราวกับกำลังค้นหาบางสิ่งไม่นานเด็กสาวอีกคนที่มีผมสีทองยาวสลวยก็เดินเข้ามาสมทบใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์เด็กสาวผมดำเรียกเธอว่าองค์หญิงหยอกล้อเด็กสาวผมดำที่ยืนเหม่อลอยก่อนจะหัวเราะเบาๆและถามว่า
เธอเจอเด็กหนุ่มหน้าตาดีเหมือนพี่ชายของเธอเข้าหรืออย่างไรเด็กสาวผมดำดูคุ้นเคยกับการหยอกล้อเช่นนี้ดีเธอบอกเพียงว่าเธอคิดว่าเห็นใครบางคนที่คุ้นเคยในกลุ่มนั้นแต่ก็อาจจะเป็นความเข้าใจผิดเพราะไม่มีทางที่คนคนนั้นจะมาอยู่ที่นี่ในยามเช้าตรู่เช่นนี้ได้องค์หญิงยังคงยิ้มและหยอกล้อเด็กสาวผมดำจนเธอเขินอายจนกระทั่งมีเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นสายตาทั้งคู่จึงหันไปตามเสียงหัวเราะนั้นและได้เห็นว่ากัปตันแคลร์กำลังยืนรออยู่ตรงเชิงบันไดใบหน้าของกัปตันยังคงสง่างามและเคร่งครึ้มเหมือนเช่นเคยกัปตันแคลร์แจ้งว่าขบวนรถไฟทรายพิเศษที่จะไปยัง Imperial Villa พร้อมออกเดินทางแล้วเด็กสาวทั้งสองจึงยิ้มให้กันและกล่าวขอบคุณกัปตันแคลร์อย่างสุภาพจากนั้นจึงเดินตามหลังกัปตันแคลร์ไปท่ามกลางความเงียบสงบของสถานีในยามเช้าขบวนรถไฟกำลังมุ่งหน้าไปสู่เมืองรัวกว่าจะไปถึงที่นั่นก็คงใกล้เวลาเที่ยงเต็มทีระหว่างทางไกอัสเล่าให้ฟังว่าการเดินทางไปยังนอร์ทไฮแลนด์นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายพวกเขาต้องข้ามเทือกเขาไอเซนการ์ดทางตอนเหนือของเมืองรัวและต้องผ่านอุโมงค์หลายแห่งที่ตัดทะลุภูเขาไปสู่ปลายทางจากนั้นจึงจะเข้าสู่นอร์ทไฮแลนด์ดินแดนที่ห่างไกลและแยกตัวออกจากโลกภายนอกซึ่งมีภูมิประเทศเต็มไปด้วยทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ที่ถูกโอบล้อมไปด้วยทิวเขาสูงตระหง่านพื้นที่ส่วนใหญ่ของนอร์ทยังคงเป็นที่อยู่อาศัยของชาวพื้นเมืองการเลี้ยงแกะจึงเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับชีวิตของพวกเขาแต่สิ่งที่ทำให้มีชื่อเสียงก็คือการเลี้ยงม้าโดยเฉพาะม้าศึกที่ใช้ในการรบม้าของที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งและทนทานดังนั้นนับแต่สมัยโบราณมาภูมิภาคนี้จึงมีบทบาทในการก่อตั้งจักรวรรดิเอเรโบเนียดังจะเห็นได้จากราชจักรวรรดิเองที่มีม้าศึกทองคำเป็นสัญลักษณ์ในปัจจุบันขบวนรถไฟจะสิ้นสุดที่ฐานทัพแซนเดอร์ซึ่งตั้งอยู่ขอบเขตทางใต้ของนอร์ทไฮแลนด์ไกอัสเองก็รู้สึกตื่นเต้นที่ได้กลับมายังบ้านเกิดของตนสาเหตุที่เขาได้เรียนที่โรงเรียนเตรียมทหารทก็เป็นเพราะเมื่อปีที่แล้วเขาได้พบกับท่านนายพลท่านหนึ่งจากกองทัพของจักรวรรดิที่ได้เห็นทักษะการใช้หอกของเขานายพลท่านนั้นจึงได้เขียนจดหมายแนะนำให้เขามาเรียนที่นี่การใช้หอกและทวนเป็นอาวุธไม่ได้เพียงแค่ใช้ในภูมิภาคไฮแลนด์เท่านั้นแต่ยังคงเกี่ยวพันกับตำนานไอเซนริตเตอร์ของจักรวรรดิด้วยอยู่ซิเสริมขึ้นการมาเยือนภูมิภาคนี้ทำให้พวกเขาเห็นว่าจักรวรรดิและนอร์ทต่างก็มีประวัติศาสตร์ร่วมกันมาอย่างยาวนานขณะกำลังแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนั้นบทสนทนาของพวกเขาก็ถูกขัดจังหวะโดยเสียงประกาศที่แจ้งเตือนว่าพวกเขากำลังจะถึงสถานีรถไฟของเมืองรัวในไม่ช้าภายนอกหน้าต่างกำแพงสีดำตระหง่านเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้พร้อมกับหอคอยทรงกรวยที่ตั้งอยู่ตามจุดต่างๆทั่วเมืองราวกับเป็นสัญลักษณ์ของเมืองที่ไม่เคยหยุดนิ่งหอคอยเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นแหล่งจ่ายพลังงานออร์บอลสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมที่ไม่มีวันหยุดรัวถือเป็นมหานครแห่งอุตสาหกรรมออร์บอลและยังเป็นบ้านเกิดของอาริสะด้วยแต่น่าเสียดายที่พวกเขาหยุดพักที่นี่เพียงชั่วครู่เท่านั้นเพียงเพื่อเปลี่ยนสถานีแล้วต้องออกเดินทางต่อกันทันทีเวลาใกล้เที่ยงแล้วแต่การเดินทางไปยังนอร์ทไฮแลนด์ยังคงเหลือระยะทางอีกไกลพวกเขากำลังพูดคุยกันเรื่องหาซื้ออาหารไปทานระหว่างทางเพราะรู้ดีว่าเมื่อขึ้นขบวนรถไฟขนสินค้าแล้วคงจะหาซื้ออะไรทานได้ยากท่ามกลางการพูดคุยเสียงที่คุ้นเคยเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นทำให้ทุกคนหยุดชะงักเป็นไปได้ยังไงที่ชารอนจะมาอยู่ที่นี่ทุกคนหันขวับไปยังต้นเสียงและพบว่าชารอนยืนยิ้มแย้มอยู่ตรงนั้นในมือของเธอถือตะกร้าอาหารที่ดูเหมือนจะเตรียมมาอย่างดีเธอคงรอพวกเขามานานแล้วชารอนเดินทางด้วยเรือบินจากเมืองหลวงเฮมดาวเพื่อตรงมายังรัวซึ่งใช้เวลาน้อยกว่าพวกเขาเกือบครึ่งและในระหว่างทางเธอก็สามารถเตรียมอาหารจากครัวบนเรือบินมาไว้ให้พวกเขาได้อาริสะเริ่มรู้สึกระแวงว่าชารอนอาจจะตามเธอไปจนถึงนอร์ทไฮแลนด์แต่ชารอนยิ้มและตอบว่าเธอมาที่รัวเพราะมีธุระต้องไปจัดการต่อและอาจจะยังไม่กลับไปที่เมืองคริสตาชั่วคราวทันใดนั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นชารอนจะไปทำงานกับฉันเองอาริสาหันไปมองด้วยความตกใจและอุทานออกมาว่าแม่ของอาริสาไอรีนาไรฟอร์ด
เธอเดินเข้ามาหาอย่างมั่นใจเธอผู้ซึ่งเป็นประธานของไรฟอร์ดกรุ๊ปทักทายพวกเขาอย่างสั้นๆก่อนจะขอตัวจากไปท่าทางของเธอเหมือนจะมีงานยุ่งมากอาริสารู้สึกผิดหวังขณะที่แม่ของเธอเพียงทักทายสั้นๆแล้วก็รีบไปตามหน้าที่ดูเหมือนแม่จะไม่ใส่ใจเลยสักนิดกับการที่เธอหายตัวไปจากบ้านและการเจอกันครั้งนี้แม่ก็ทำเหมือนเป็นการทักทายที่บังเอิญพบกันแค่เพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นความสัมพันธ์ของพวกเขาสองคนดูเหมือนจะห่างเหินกันอย่างเห็นได้ชัดหลังจากอาริสาตัดพ้อด้วยความน้อยใจออกไปไอรีนาหยุดเดินชั่วครู่ก่อนจะหันกลับมาบอกอาริสาด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าอยากให้อาริสาได้ใช้ชีวิตตามใจตัวเองเธอไม่ได้ต้องการให้อาริสามารับช่วงบริษัทต่อหรือหากอาริสาเลือกที่จะเดินตามรอยใครบางคนและทิ้งความรับผิดชอบไปก็ย่อมทำได้ส่วนเรื่องที่เธอไปเรียนโรงเรียนเตรียมทหารทอนั้นไอรีนารู้อยู่แล้วเพราะเธอก็เป็นหนึ่งในผู้บริหารของที่นั่นคำพูดนั้นไม่เพียงทำให้อาริสารู้สึกแปลกใจแต่คนอื่นๆก็รู้สึกเหลือเชื่อเช่นกันอาคัตเครื่องมือต่อสู้ที่พวกเขากำลังใช้ก็ถูกพัฒนาโดยไรฟอร์ดกรุ๊ปและรายงานการใช้ทั้งหมดก็ส่งมาถึงมือของไอรีนาด้วยพูดจบเธอก็หันหลังเดินจากไปทุกคนได้แต่ยืนนิ่งความผิดหวังท้าโถมเข้าใส่จนอาริสาต้องทรุดตัวลงขบวนรถไฟขนส่งสินค้าค่อยๆเคลื่อนผ่านเทือกเขาไอเซนการ์ดสุดปลายเส้นทางสายรถไฟสายนี้ก็คือประตูแซนเดอร์หรือเซนเดอร์เกตฐานทัพแห่งหนึ่งของจักรวรรดิและเป็นปลายทางของพวกรีนเช่นกันระหว่างการเดินทางนั้นความเงียบที่เกิดขึ้นในบางช่วงเวลาถูกทำลายลงด้วยเสียงสนทนาของพวกเขาสำหรับอาริสาแล้วความรู้สึกขุ่นเคืองในใจยังคงไม่หายไปจากเธอบ่อยครั้งที่เธอรู้สึกว่าแม่ดูเหมือนจะสนใจแค่เรื่องงานของตัวเองแต่เมื่อเธอคิดว่าจะมีชีวิตเป็นของตัวเองสักครั้งแม่ก็มักจะเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตของเธออยู่เสมอทุกการตัดสินใจของเธอเหมือนถูกเงื้อมมือของแม่จับควบคุมเอาไว้ยูซิตที่นั่งเงียบมาตลอดจึงเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความรู้สึกบางอย่างคนส่วนใหญ่ก็ฝันถึงความห่วงใยจากพ่อแม่แบบนั้นแต่แม้จะยุ่งแค่ไหนแม่ของเธอก็ยังปลีกเวลามาทักทายลูกสาวและเพื่อนๆของลูกเขาหยุดไปเล็กน้อยก่อนจะพูดต่อไม่เหมือนกับบางคนที่พ่อแม่ไม่เคยสนใจเลยสักนิดคำพูดของยูซิตทำให้อาริสารู้สึกสะเทือนใจเธอรู้ดีว่าเขากำลังพูดถึงเรื่องของตัวเขาเองเสียงของล้อเหล็กที่กระทบรางดังไปตามการเคลื่อนไหวของขบวนรถท่ามกลางความมืดและความเงียบของอุโมงค์ที่ทอดยาวเป็นระยะเจ้าหน้าที่ผู้คุมรถไฟจำไกอาซึ่งโดยสารรถไฟมาครั้งก่อนได้จึงเดินมาทักทายโดยรูปลักษณ์ที่สูงเด่นและบุคลิกที่ไม่ซ้ำใครทำให้ไกอาถูกจดจำได้ง่ายเสมอและเจ้าหน้าที่ผู้นี้ก็เป็นผู้ที่สอนธรรมเนียมต่างๆของจักรวรรดิให้กับเขาตลอดเวลาที่รถไฟแล่นผ่านอุโมงค์ที่ทอดยาวไปตามแนวขุนเขาพวกเขาต่างไม่รู้เลยว่าขณะนี้อยู่ไกลจากจุดหมายปลายทางของตนอีกไกลแค่ไหนจากคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่ผู้คุมรถไฟที่บอกกับพวกเขาทำให้รู้ว่าใช้เวลาเดินทางอีกเพียง2 ชั่วโมงเท่านั้นและเมื่อผ่านอุโมงค์สุดท้ายไปพวกเขาก็จะถึงประตูแซนเดอร์ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางแล้วแสงสว่างอ่อนๆที่สาดส่องผ่านช่องเปิดของอุโมงค์เข้ามาทำให้พวกเขารู้ทันทีว่าขบวนรถไฟกำลังจะออกจากอุโมงค์อันทอดยาวแล้วและเมื่อมันพ้นออกจากอุโมงค์แห่งนั้นไปสิ่งที่รอคอยพวกเขาอยู่เบื้องหน้าก็คือนอร์ทไฮแลนด์ดินแดนที่แสนห่างไกลและแยกตัวออกจากโลกภายนอกทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่และภูเขาที่สูงเสียดฟ้าเริ่มเผยตัวให้เห็นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆขบวนรถไฟเดินทางมาถึงประตูแซนเดอร์ในช่วงเย็นพอดีเมื่อทุกคนลงจากขบวนรถไฟภาพแรกที่ปรากฏต่อสายตาก็คือนายทหารชั้นผู้ใหญ่นายหนึ่งซึ่งมีผ้าปิดตาข้างเดียวประดับอยู่บนใบหน้ากำลังยืนรออยู่ดวงตาของไกอัสจับจ้องไปยังชายผู้นั้นอย่างไม่ละสายตาและดูเหมือนว่าเขาจะคุ้นเคยกับนายทหารท่านนี้เป็นอย่างดีทั้งสองทักทายกันอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่ชายผู้นั้นจะแนะนำตัวให้พวกเขาได้รู้จักชายผู้ที่ยืนรอรับพวกเขาอยู่นั้นคือพลโทเซตแวนเดอร์ผู้บัญชาการกองทัพจักรวรรดิประจำกองพลเกราะที่3เขาคือบุรุษที่มีชื่อเสียงในวงการทหารผู้ที่ได้รับฉายาว่าเซตตาเดียวหรือผู้พิทักษ์แห่งตระกูลอาร์นอร์
ระกูลแวนเดอร์เป็นตระกูลทหารที่มีเกียรติและมีชื่อเสียงในการปกป้องจักรพรรดิมาอย่างยาวนานและพลโทเซตแวนเดอร์ก็เป็นหนึ่งในแม่ทัพที่เก่งกาจที่สุดของกองทัพจักรวรรดิความสามารถของเขาถูกยกย่องในวงการทหารอย่างกว้างขวางนอกจากนี้ชื่อเสียงของตระกูลแวนเดอร์ยังเป็นที่รู้จักในด้านวิชาดาบวิชาดาบของพวกเขาถือเป็นคู่แข่งสำคัญกับวิชาดาบของโรงเรียนอาซีดทั้งสองสำนักนี้ถือเป็นสำนักดาบที่โด่งดังและได้รับการยอมรับมากที่สุดในเอเรโบเนียพลโทเซตแวนเดอร์ต้อนรับพวกเขาด้วยความเรียบง่ายและเป็นกันเองก่อนที่จะจัดเตรียมพาหนะให้พวกเขาเดินทางไปยังบ้านของไกอัสให้ทันก่อนพระอาทิตย์ตกดินและนำทางพวกเขาออกจากอาคารหลังใหญ่ของประตูแซนเดอร์ไปทันทีที่เดินพ้นจากอาคารสิ่งที่ปรากฏต่อสายตาของทุกคนคือทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ที่เขียวขจีสุดสายตาทุ่งหญ้านั้นถูกโอบล้อมด้วยทิวเขาสูงใหญ่สลับซับซ้อนท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีทองอ่อนๆของยามสนธยาแสงที่อ่อนละมุนนี้กระทบกับพื้นหญ้าและภูเขาจนทุกอย่างดูกลายเป็นภาพที่ชวนฝันและงดงามเกินคำบรรยายสายลมอ่อนๆพัดผ่านมาปะทะใบหน้าทำให้ทุกคนรู้สึกราวกับได้ว่ากำลังก้าวเข้าสู่โลกใบใหม่ที่ไม่เคยคาดคิดว่าจะได้พบเห็นในขณะที่พวกเขากำลังดื่มด่ำกับทิวทัศน์ที่แทบไม่น่าเชื่อว่าเป็นของจริงก็มีนายทหารชุดหนึ่งจูงม้าพ่วงพีหลายตัวเข้ามาใกล้ม้าเหล่านี้จะเป็นพาหนะที่พวกเขาใช้ในการเดินทางผ่านพื้นที่อันกว้างใหญ่ของนอร์ทไทแลนด์การขี่ม้าไม่ใช่สิ่งแปลกใหม่สำหรับไกอัสรีนและยูซิดสำหรับอาริสาเองการขี่ม้าในพื้นที่กว้างใหญ่เช่นนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอย่างยิ่งสายลมที่พัดเข้ามาปะทะใบหน้าในขณะที่ม้าวิ่งไปข้างหน้าให้ความรู้สึกสดชื่นและมีชีวิตชีวามากนักแม้ว่าพวกเขาจะได้รับแผนที่ของนอร์ทไทแลนด์จากพลโทเซตแวนเดอร์แล้วแต่ไกอัสก็ยังคงแนะนำให้พวกเขาสังเกตแลนด์มาร์กต่างๆเพื่อไม่ให้หลงทางในพื้นที่อันกว้างใหญ่ของนอร์ทไทแลนด์จากประตูแซนเดอร์หากขี่ม้าผ่านภูเขาหินขนาดใหญ่โดยรูปลักษณ์ของมันชาวบ้านในแถบนี้จึงเรียกว่าหินสามเหลี่ยมซึ่งถือเป็นจุดกึ่งกลางของนอร์ทไทแลนด์ถัดไปพวกเขาสามารถเห็นเงาของอาคารตะคุ่มในระยะไกลนั่นคือหอสังเกตการณ์ของกองทัพมีหน้าที่จับตาดูการเคลื่อนไหวของสาธารณรัฐคาวาดที่มีพรมแดนติดกันขี่ม้าต่อมาไม่นานพวกเขาก็พบเสาหินรูปทรงประหลาดมากมายที่ตั้งตระหง่านอยู่ในที่ราบเสาหินเหล่านี้เชื่อกันว่าเป็นมรดกจากอารยธรรมสมัยนีโอลิธิกเมื่อพันปีก่อนและกระจายอยู่ทั่วนอร์ทไทแลนด์ราวกับเป็นร่องรอยของยุคสมัยที่ห่างไกลไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาก็มาถึงบ้านของไกอัสก่อนที่ดวงอาทิตย์จะตกดินภาพของกระโจมหลายหลังที่ตั้งอยู่บนทุ่งหญ้าสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและสงบควันบางๆจากการทำอาหารลอยขึ้นไปในอากาศแสงสุดท้ายของวันทำให้ทุกสิ่งดูละมุนและนุ่มนวลไกอัสมีน้องชาย1 คนและน้องสาวอีก2 คนทันทีที่พวกเขาเห็นไกอัสก็ร้องเรียกมาแต่ไกลด้วยความดีใจเด็กๆทั้ง3ต่างวิ่งเข้ามาสวมกอดด้วยความคิดถึงโทมาชีดาและลิลลี่ต่างทักทายพวกรีนอย่างเป็นกันเองพวกเขาไม่แปลกใจที่พบกับคนแปลกหน้าเหล่านี้เพราะไกอัสมักบอกเล่าเรื่องราวของเพื่อนๆในคลาส7ผ่านทางจดหมายบ่อยๆไกอัสแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักกับพ่อแม่ของเขาพ่อของไกอัสลาคานวอร์เซลมีรูปร่างสูงเช่นเดียวกันกับไกอัสส่วนแฟตมาแม่ของเขาเธอมีผิวสีน้ำผึ้งและใบหน้าที่อ่อนโยนทั้งคู่ให้เกียรติมาต้อนรับเหล่านักเรียนจากคลาส7ด้วยตัวเองท่ามกลางบรรยากาศยามค่ำคืนของท้องทุ่งกว้างที่เงียบสงบท้องฟ้ากระจ่างใสทำให้มองเห็นดวงดาวที่ต่างพากันส่องแสงระยิบระยับแสงไฟจากกระโจมขนาดใหญ่กลางหมู่บ้านยังคงสว่างอยู่พวกรินได้ร่วมรับประทานอาหารร่วมกับครอบครัวของไกอาซึ่งได้จัดเลี้ยงต้อนรับพวกเขาอย่างอบอุ่นอาหารมากมายหลายชนิดปรุงรสแบบฉบับชาวพื้นเมืองด้วยเครื่องเทศทำให้มีรสชาติเฉพาะตัวที่หาทานได้ยากในจักรวรรดิหลังมื้ออาหารจบลงลาคานได้เล่าตำนานของจักรพรรดิไดเคิลที่รวบรวมกองทัพขึ้นที่นี่ก่อนจะนำทัพเข้าสู่สงครามและก่อตั้งเป็นจักรวรรดิเอเรโบเนียขึ้นจากนั้นมานอร์ทและจักรวรรดิจึงเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันเสมอมาจากคำบอกเล่าของลาคานทำให้พวกรินได้รู้ว่าขณะนี้สถานการณ์บริเวณพรมแดนที่ติดกับสาธารณรัฐคาวาดนั้นไม่สู้ดีนักแต่ภายใต้การควบคุมสถานการณ์ของกองทัพจึงไม่น่ามีสิ่งใดที่จะกระทบต่อการฝึกปฏิบัติของพวกเขาทางครอบครัวของไกอัสได้จัดเตรียมที่พักไว้ให้
เป็นกระโจมหลังเล็กแม้จะต้องพักรวมกันระหว่างชายหญิงแต่ก็มีม่านกั้นให้เป็นสัดส่วนและขณะนั้นก็เป็นเวลาดึกมากแล้วพวกเขาที่เดินทางมาไกลต่างก็เหนื่อยล้ากันเต็มทีจึงรีบแยกย้ายกันเข้านอนยามเช้าไกอัสในชุดพื้นเมืองเข้ามาปลุกเพื่อนๆที่ยังคงงัวเงียให้ตื่นขึ้นท้องฟ้าภายนอกกระโจมเริ่มสว่างแล้วควันจากการหุงต้มอาหารลอยอ้อยอิ่งออกมาจากแต่ละกระโจมหลังจากทานโจ๊กนมแกะอุ่นๆลาคารก็มอบหมายภารกิจให้พวกเขาเช้าวันนี้หลังช่วยหมออมอเก็บสมุนไพรแล้วพวกเขามุ่งหน้าไปส่งเสบียงให้กับทหารยามที่หอสังเกตการณ์ตามคำร้องขอของคนในหมู่บ้านพลทหารแซดได้พาพวกเขาไปยังจุดสังเกตการณ์ซึ่งมองเห็นฐานทัพของสาธารณรัฐที่ตั้งประจันหน้ากันอยู่ไม่ไกลกองกำลังของสาธารณรัฐส่วนใหญ่เป็นกองพลเกราะหนักจำพวกรถถังซึ่งไม่เหมาะกับพื้นที่ภูเขาแบบนอร์ทเท่าไหร่ดังนั้นการตั้งฐานทัพนี้จึงเหมือนเป็นการหยั่งเชิญกันเสียมากกว่าโอกาสเกิดการรบกันก็มีค่อนข้างน้อยแต่ถึงกระนั้นทางหอสังเกตการณ์ยังคงจัดให้มีการลาดตระเวนทางอากาศอยู่เสมอต่อมาพวกเขาได้เข้าพบพลโทเซตแวนเดอร์เพื่อรับภารกิจปราบปรามมอนสเตอร์ทำให้พวกเขาได้รู้ว่าเมื่อปีที่แล้วไกอัสเคยช่วยชีวิตพลโทเซตแวนเดอร์เอาไว้ครานั้นเขาถูกล้อมด้วยหมาป่าฝูงใหญ่จนหมดทางหนีแต่โชคดีได้ไกอัสขี่ม้าผ่านมาช่วยซึ่งตอนนั้นไกอัสอายุเพียงแค่16ปีแต่มีฝีมือที่โดดเด่นและจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเขาจึงส่งจดหมายแนะนำให้ไกอัสมาเรียนที่ทอพลโทเซตแวนเดอร์ได้ส่งทหารแกะรอยมอนสเตอร์ตัวนั้นไว้แล้วเมื่อพวกรีนไปถึงก็พบมอนสเตอร์ท่าทางดุร้ายแต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถของพวกเขาทั้ง5คนนักหลังเสร็จภารกิจพวกเขามุ่งหน้ากลับมายังที่พักได้ทานอาหารเที่ยงพอดีขนมปังนานหอมๆและเคบับผสมเครื่องเทศปิดท้ายด้วยชาสมุนไพรที่ชีด้าชงให้ดื่มช่วยผ่อนคลายความเหนื่อยล้าจากภารกิจรอบเช้าได้เป็นอย่างดีภารกิจรอบบ่ายดูไม่ยุ่งยากอะไรนักแต่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของชีวิตชนบทพวกเขาช่วยหญิงชราเจดาสอนเด็กๆในหมู่บ้านเกี่ยวกับเรื่องทั่วๆไปในจักรวรรดิเอเรโบเนียเด็กๆต่างมีข้อคำถามมากมายแต่รินเองก็รับมือและตอบคำถามได้ดีจากนั้นพวกเขาจึงไปช่วยวาตาริตามหาแกะที่หลุดไปจากคอกแล้วนำมาส่งและภารกิจสุดท้ายของวันนี้คือผู้อาวุโสไอวานได้ไหว้วานให้พวกเขาช่วยไปคุ้มกันช่างภาพจากสำนักพิมพ์ Imperial Chronicle ที่ชื่อนอร์ตันซึ่งใจร้อนและแม้จะได้รับแจ้งให้รอรินกับพรรคพวกก่อนแต่เขากลับไม่ยอมรอและแอบออกเดินทางขึ้นไปยังตอนเหนือของที่ราบสูงตั้งแต่ช่วงเช้าเสียแล้วผู้อาวุโสไอวานคาดว่าเขาน่าจะไปถ่ายรูปแถวๆรูปแกะสลักผู้พิทักษ์โบราณตามตำนานเชื่อว่ารูปสลักถูกสร้างขึ้นเพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายที่ถูกผนึกไว้ในเมืองเก่าไกอัสพอรู้ว่าช่างภาพนอร์ตันไปแถบตอนเหนือคนเดียวก็ยิ่งกังวลเพราะแถบนั้นค่อนข้างอันตรายแม้กระทั่งพวกเขาเองก็ยังไม่เดินทางไปแถบทางเหนือคนเดียวกันเลยหลังจากมุ่งหน้าสู่ตอนเหนือของที่ราบสูงก็ปรากฏเงาใหญ่ของบางสิ่งเบื้องหน้ามองจากระยะไกลก็ยังเห็นชัดเจนว่าคือรูปสลักขนาดมหึมาบนหน้าผาหินนั่นคือรูปสลักของผู้พิทักษ์โบราณที่ผู้อาวุโสไอวานได้พูดถึงลึกเข้าไปเบื้องหลังของรูปสลักนั้นคือเมืองเก่าและน้ำตกลาคริมาที่มีทิวทัศน์งดงามเมื่อพวกเขาเข้าใกล้รูปสลักมากขึ้นรายละเอียดก็เผยให้เห็นอย่างชัดเจนมันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาแต่เป็นส่วนหนึ่งของภูเขาถูกสกัดและแกะสลักออกจากหินแท่งเดียวกันรูปร่างของมันคืออัศวินตนหนึ่งถึงแม้มันจะกร่อนลงตามกาลเวลาแต่ยังคงให้ความรู้สึกที่น่ายำเกรงถัดไปไม่ไกลพวกเขาได้พบกับนอร์ตันที่กำลังจดจ่อกับการถ่ายภาพที่น่าอัศจรรย์นี้พวกเขาได้รู้จักช่างภาพนอร์ตันว่ามันคล้ายกับรูปสลักที่เกาะไบรโอเนียซึ่งอยู่ไกลออกไปทางตะวันตกอีกทางฟากหนึ่งของจักรวรรดิไกอัสเล่าว่ารูปสลักหินนี้ตั้งตระหง่านอยู่ณที่แห่งนี้มาเนิ่นนานก่อนที่บรรพบุรุษของพวกเขาจะอพยพมาสู่แดนตะวันออกเสียอีกว่ากันว่าพวกเขาตั้งถิ่นฐานที่นี่ได้ก็ด้วยความยินยอมของรูปสลักทันทีที่ได้ยินสิ่งแรกที่ผุดขึ้นในความคิดของยูซิกก็คือเรื่องเล่าของอัศวินผู้ยิ่งใหญ่ตำนานนั้นถือกำเนิดในยุคมืดและแพร่สะพัดไปทั่วทั้งจักรวรรดิเมื่อแผ่นดินแหลกสลายด้วยคลื่นแห่งสงครามอัศวินยักษ์ผู้ห่อหุ้มด้วยเปลวเพลิงจากปรากฏ
เพื่อดับไฟแห่งความขัดแย้งนั่นคือใจความของตำนานที่แม้จะเลือนลางไปตามกาลเวลาแต่ก็ยังคงถูกเล่าค้านในจักรวรรดิจวบจนปัจจุบันระหว่างที่ทุกคนกำลังจดจ่อกับสิ่งที่ยูซิเล่าไม่มีใครสังเกตเห็นความผิดปกติของรีนจู่ๆรินก็รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนบางอย่างแล่นว่าผ่านร่างของเขาราวกับมีระเบิดที่กำลังจะปลดปล่อยจากภายในรินเบิกตากว้างและยกมือขึ้นกุมหน้าอกมันเกิดขึ้นชั่วขณะเดียวเท่านั้นแล้วทุกอย่างก็หายไประหว่างทางกลับกลุ่มของรีนเดินทางร่วมกับนอร์ตันขณะกำลังพูดคุยกันมาเบื้องหน้าก็เผยให้เห็นภาพที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆข้างทางมีรถออบอคันหนึ่งพลิกตะแคงอยู่ริมรั้วบริเวณหน้ารถมีร่องรอยการถลายอย่างรุนแรงหมออมอกำลังยืนอยู่ตรงนั้นจากสีหน้าของเขาก็พอคาดเดาได้ว่าเมื่อครูน่าจะหวิดเกิดเรื่องร้ายแรงเมื่อสอบถามเขาก็เล่าให้ฟังว่าขณะกำลังเดินทางกลับจากการเก็บสมุนไพรบนเขาอยู่ดีๆรถออบอที่เขาขับก็ควบคุมไม่ได้พวงมาลัยเริ่มต้านมืออย่างผิดปกติจนควบคุมได้ยากโชคดีที่เบรกยังใช้งานได้ทันเวลาไม่เช่นนั้นผลลัพธ์คงเลวร้ายกว่านี้มากแม้จะมีบาดแผลถลอกเล็กน้อยแต่หมออมอไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสสิ่งที่ทำให้เขากังวลใจยิ่งกว่าอาการของตนก็คือสาเหตุที่ทำให้รถเสียหลักเช่นนี้เพราะรถคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงยานพาหนะแต่ยังเป็นเสมือนเส้นเลือดหลักในการติดต่อระหว่างหมู่บ้านกับพื้นที่ห่างไกลและเขายืนยันว่าเขาไม่เคยขับด้วยความประมาทเลยแม้แต่น้อยอลิซาก้าวออกมาจากกลุ่มเธอก้มลงตรวจสอบเครื่องยนต์ด้วยท่าทางคุ้นเคยขณะตรวจเช็คส่วนต่างๆของรถอย่างเป็นระบบท่าทางคล่องแคล่วเช่นนั้นทำให้ทั้งยูซิดและเอมมานึกขึ้นได้ว่าจริงๆแล้วอาริซาคือทายาทของตระกูลไรฟอร์ดดังนั้นความสามารถด้านกลไกจึงพอมีติดตัวอยู่บ้างถึงแม้เจ้าตัวจะพยายามตีตัวออกห่างจากบริษัทของตระกูลก็ตามอาริซาตอบกลับพวกเขาเสียงเบาว่าจริงๆแล้ววิศวกรหลายคนในบริษัทไรฟอร์ดไม่มีแม้แต่ความรู้พื้นฐานที่จะซ่อมแซมเบื้องต้นเป็นนั่นก็เป็นผลมาจากการเติบโตขององค์กรที่ขยายตัวอย่างไรทิศทางต่างจากโรงงานของไซต์ในริเบิลที่ยังคงรักษาจิตวิญญาณของช่างไว้ได้อย่างแน่นแฟ้นหลังจากใช้เวลาเพียงไม่นานเธอก็พบปัญหาแผงวงจรของควอสใกล้เครื่องยนต์มีการเชื่อมต่อที่ผิดปกติส่งผลให้ระบบควบคุมของพวงมาลัยขัดข้องแบบเฉียบพลันแม้จะรู้สาเหตุแต่เธอก็แนะนำว่าเรื่องนี้อาจต้องให้ช่างที่เชี่ยวชาญเป็นผู้ดำเนินการซ่อมแซมผู้อาวุโสไอวานและพ่อของไกอัสที่ออกมาดูเหตุการณ์ได้เข้ามาขอบคุณพวกกรีนสำหรับความช่วยเหลือโดยเฉพาะอาริสาที่ใช้ทักษะของเธอมาหาสาเหตุของเรื่องนี้ได้อย่างรวดเร็วพวกเขาบอกว่ารถออบอคันนี้คือสิ่งอำนวยความสะดวกเดียวที่มีของที่นี่พวกกรีนได้ยินดังนั้นจึงอาสาไปช่วยตามช่างเทคนิคจากประตูแซนเดอร์มาซ่อมให้แต่ลาคารบอกว่าแท้จริงแล้วยังมีชายชราผู้หนึ่งที่มีฝีมือไม่ธรรมดาไม่แน่ว่าอาจจะเก่งกว่าช่างของกองทัพเสียด้วยซ้ำชายชราผู้มาจากจักรวรรดิและยังมีฝีมือเหนือกว่าช่างของกองทัพนั้นยิ่งตอกย้ำความเชื่อในใจของอาริสะว่าบุคคลผู้นี้ย่อมต้องเป็นคนที่เธอรู้จักเป็นแน่เมื่อพวกเขามุ่งหน้าไปทางเหนือผ่านรูปสลักบนผาหินและเบี่ยงสู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือไม่นานนักทะเลสาบลาครีมาก็ปรากฏในคันลองสายตาน้ำใสสะอาดระยิบระยับราวกระจกใสแสงแดดยามบ่ายทอดผ่านม่านละอองฝอยจากสายน้ำตกที่พุ่งสูงส่งประกายระยิบระยับจากระยะไกลดุจอัญมณีบนเนินเขาไม่ไกลจากทะเลสาบมีกระท่อมเล็กๆหลังหนึ่งตั้งอยู่อย่างเงียบสงบไกอัสบอกว่านั่นคือกระท่อมของชายชราผู้นั้นพวกเขาต่างรับรู้ได้ในทันทีว่าภายในบ้านมีคนอยู่รินจึงตัดสินใจเคาะประตูเรียกเสียงทุ้มอบอุ่นดังออกมาจากด้านในเชื้อเชิญให้พวกเขาเปิดประตูเข้ามาได้สำหรับอาริสะแล้วเพียงแค่ได้ยินเสียงเธอก็ชะงักไปในทันทีน้ำเสียงนั้นช่างคุ้นหูเธอเหลือเกินภายในกระท่อมชายชราผู้นั้นต้อนรับไกอัสด้วยท่าทีที่เป็นกันเองทว่าขณะเดียวกันก็หันไปทักอาริสะอย่างเป็นธรรมชาติราวกับรู้จักเธอมาเนิ่นนานความตกตะลึงผสานกับความปิติท้าโถมเข้าหาเธอในชั่วพริบตาชายชราผู้นั้นไม่ใช่ใครอื่นแต่คือคุณปู่ของเธอนั่นเองวินไรฟอร์ดเวลาล่วงเลยมากว่า5 ปีแล้วที่ทั้งสองได้พบเจอกันอีกครั้งวินในวันนี้ดูเป็นชายชราที่อารมณ์ดีแววตาที่มองอาริสะเต็มเปี่ยมไปด้วยความเอ็นดูเขาหยอกล้อหลานสาวที่จากกันมานานด้วยท่าทีที่อบอุ่น
นับตั้งแต่วันที่ปู่ของเธอหายตัวไปจากเมืองรัวจนทุกคนเป็นห่วงเธอไม่คาดคิดว่าจะมาเจอเขาหน้าที่ห่างไกลเช่นนี้แต่ทว่ากวินกลับยืนยันว่าอย่างน้อยตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาก็ยังส่งจดหมายกลับไปปีละ 2-3 ครั้งอยู่เสมอความจริงแล้วเขาเพิ่งตัดสินใจมาใช้ชีวิตอยู่ที่กระท่อมเล็กริมทะเลสาบแห่งนี้ได้เพียงราว1 ปีเท่านั้นก่อนหน้านั้นช่วงเวลาส่วนใหญ่จะหมดไปกับการเดินทางพบปะเพื่อนเก่าและไปมาระหว่างการเยือนจักรวรรดิซึ่งใช้เวลานานเกือบครึ่งปีในแต่ละครั้งหลังการทักทายระหว่างปู่กับหลานผ่านไปอย่างอบอุ่นยูซีดและรีนจึงเอ่ยถามถึงสิ่งที่พวกเขารู้สึกมาตั้งแต่แรกพบพวกเขารู้สึกเหมือนกับว่ากวินรู้อยู่แล้วเกี่ยวกับการฝึกภาคปฏิบัติของพวกเขาและตั้งใจรอรับอยู่ที่นี่กวินหัวเราะเบาๆพลางตอบด้วยอารมณ์ดีว่าเรื่องรถออบอที่เสียหายนั้นเป็นเพียงความบังเอิญเท่านั้นแต่ตัวเขาเองก็ขอยอมรับว่าได้รับข่าวมาจากไอรีนามารดาของอาริสะว่าพวกรีนกำลังเดินทางมาที่นอร์ทไทแลนด์คำตอบนั้นทำให้อาริสะรู้สึกแปลกใจไม่น้อยที่เขายังคงติดต่อกับแม่ของเธออยู่กวินยอมรับว่ายังคงมีการติดต่อกันอยู่บ้างแต่นานๆครั้งจากนั้นเขาก็ขอตัวลุกขึ้นไปเอาเครื่องมือสำหรับซ่อมรถพลางชวนไกอัสไปนำปลาเท้าที่เขาจับได้กลับไปยังกระโจมด้วยหลังจากกวินและไกอัสออกไปแล้วอาริสะเล่าว่าปู่ของเธอดูเป็นคนสบายๆเข้าหาง่ายทำให้ทุกคนต่างชอบเขาแต่ความจริงแล้วเขาออกจะเป็นคนเอาแต่ใจและไม่ค่อยรับผิดชอบเสียมากกว่าไม่อย่างนั้นเมื่อ5 ปีที่แล้วเขาคงจากนั้นเธอก็สายหัวและไม่ได้พูดอะไรต่อหลังชวนทุกคนออกไปรอกวินและไกอัสเพื่อเดินทางกลับไปยังที่พักด้วยกันทุกคนเดินมาสมทบกับไกอัสที่หน้าโรงรถอาริสาเอ่ยทักขึ้นว่าไกอัสดูสนิทสนมกับปู่ของเธอไกอัสยิ้มแล้วตอบว่าพวกเขารู้จักกันมา 2-3 ปีแล้วและทุกคนในชุมชนต่างก็เป็นหนี้บุญคุณของปู่เธอไม่น้อยไม่นานนักกวินก็ปรากฏตัวเขาถือกล่องเครื่องมือเดินออกจากโรงรถมาสมทบกับทุกคนดูเหมือนว่าเครื่องยนต์ของรถจะเก่าเกินกว่าที่เขาจะขับไปได้เองทำให้เขาตัดสินใจว่าจะขอขี่ม้าไปกับพวกรินแทนท่ามกลางแสงสนธยาระหว่างที่ทุกคนกำลังเร่งรีบขี่ม้าผ่านทุ่งกว้างเพื่อกลับไปยังที่พักนั้นอาริสาบ่นพึมพำเธอกำลังกังวลว่าปู่ของเธอจะไปพูดจาแผลงๆอะไรกับรินเข้าทำให้เอมม่ารู้สึกประหม่าจนต้องเตือนเธอให้บังคับม้าให้ดีกวินถามรินถึงชารอนรินตอบว่าเพิ่งเจอได้ไม่นานแต่ก็ยอมรับว่าชารอนเป็นคนมีความสามารถมากกวินยิ้มชื่นชมว่าชารอนทั้งน่ารักอ่อนโยนและขี้เล่นและอยากให้ชารอนมาเป็นเมดของตนเองจากนั้นกวินก็หันไปมองเอมม่าที่ซ้อนม้าของอาริสะอยู่ข้างๆและกระซิบกระซาบกับรินว่าเอมม่าเนี่ยน่ารักจริงๆทั้งใส่แว่นผมก็ยาวแถมยังเป็นหัวหน้าห้องอีกชายชราหัวเราะเบาๆราวกับชี้ให้รินเห็นใครบางคนในห้องเรียนที่ร้อนแรงรินทำได้แต่ยิ้มแห้งรินสงสัยว่าทำไมกวินไม่บอกให้อาริสะทราบว่าเขาอยู่ที่นี่แต่ชายชรากลับถามความคิดของเขาเกี่ยวกับอาริสะแทนรินตอบตามตรงว่าเห็นเธอเป็นคนขยันมุ่งมั่นและสามารถจัดการทุกอย่างได้ด้วยตัวเองขณะเดียวกันกวินบอกว่านิสัยอีกด้านของอาริสะคือมักแก้ปัญหาทุกอย่างด้วยตัวเองไม่ยอมพึ่งพาใครและเก็บความลำบากใจไว้คนเดียวซึ่งรินก็เห็นด้วยกวินคิดว่าความขัดแย้งระหว่างตนเองกับแม่ของอาริสะอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้อาริสะเป็นคนมีบุคลิกเช่นนี้ดังนั้นเขาจึงไม่อยากให้อาริสะรู้ว่าตนเองอยู่ที่ไหนแต่มั่นใจว่าหากรีนและอาริสะใกล้ชิดกันมากขึ้นอาริสะจะเล่าทุกอย่างเองรีนสังเกตว่าชายชราน่าจะเข้าใจผิดอะไรบางอย่างแต่กวินก็ไม่พลาดเขาบอกว่าเคยเห็นชื่อของรีนปรากฏในจดหมายของหลานสาวบทสนทนานี้พาความทรงจำของรีนย้อนกลับไปยังเหตุการณ์เล็กๆที่เกิดขึ้นเมื่อต้นปีกวินที่ช่างจินตนาการอยู่แล้วพอเห็นท่าทีของรีนก็ไม่รีรอที่อยากจะรู้จนพูดออกมาเสียงดังอาริสะได้ยินเธอจึงได้แต่ตัดพ้อกับความขี้เล่นของปู่ระหว่างที่พวกริงขี่ม้าตัดผ่านท้องทุ่งกว้างบนเนินไม่ไกลจากพวกเขามีใครบางคนกำลังจับจ้องอยู่เด็กสาวผมสีฟ้าพร้อมวัตถุสีเงินประหลาดจำพวกริงได้ในทันทีเธอสงสัยว่าพวกเขามาทำอะไรที่นี่และเมื่อพวกริงคอยหลังจากไปเด็กสาวพร้อมวัตถุประหลาดสีเงินนั้นก็ลอยออกจากที่นั่นเธอบ่นพึมพำถึงภารกิจบางอย่างก่อนจะบินไปในทิศทางตรงกันข้ามกับพวกรีน
เมื่อถึงจุดเกิดเหตุกวินไม่รอช้าเขารีบเข้าไปซ่อมแซมทันทีแต่กระนั้นก็ใช้เวลาไปไม่น้อยจนล่วงเลยมาถึงยามค่ำคืนในค่ำคืนนี้ดวงดาวระยิบระยับเต็มท้องฟ้าภายในกระโจมใหญ่เต็มไปด้วยความคลึกครื้นราคาและเหล่าผู้อาวุโสล้อมวงรับประทานอาหารกับชายชราอย่างเป็นกันเองทุกคนต่างรู้สึกขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือครั้งนี้ช่างภาพนอร์ตันและกลุ่มของรีนนั่งทานอาหารอยู่มุมหนึ่งนอร์ตันแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองว่าเขากำลังอยู่ต่อหน้าผู้มีชื่อเสียงอย่างกวินไรฟอร์ดชายผู้ซึ่งใช้โอกาสจากการปฏิวัติออบอพัฒนาบริษัทให้กลายเป็นอุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่และเติบโตอย่างต่อเนื่องจนปัจจุบันบทสนทนาของพวกเขาตอนนี้เริ่มโฟกัสไปที่ประวัติของบริษัทไรฟอร์ดชื่อเสียงของบริษัทมาจากการผลิตปืนและอุปกรณ์สงครามแต่ต่อมาได้ขยายสายการผลิตอย่างกว้างขวางและเริ่มพัฒนาอาวุธออบอรวมถึงโครงการทางรถไฟขึ้นนอร์ตันกล่าวว่าสำหรับชนชั้นสูงคงเห็นเพียงความยิ่งใหญ่ของบริษัทแต่แท้จริงแล้วแสดงให้เห็นว่ากวินเป็นนักธุรกิจชาวเอเรโบเนียที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลไกอัสไม่คิดว่ากวินจะเป็นคนที่โด่งดังขนาดนี้แต่สิ่งที่ทำให้นอร์ตันรู้สึกสงสัยที่สุดคือเหตุใดจู่ๆกวินจึงถอนตัวออกมาบางก็ว่าเพราะกวินป่วยหนักจึงจำเป็นต้องยุติบทบาทของตนแต่เมื่อมองดูในตอนนี้กลับเห็นแต่เพียงชายชราที่มีสุขภาพแข็งแรงทำให้เขาอดนึกถึงข่าวลือเก่าๆของกวินขึ้นมาไม่ได้แต่เขาก็ไม่ได้เล่าให้พวกกรีนฟังต่อแต่อย่างใดในขณะเดียวกันอาริสาที่ยืนสนทนากับเหล่าสาวๆชาวพื้นเมืองกลับดูเหม่อลอยอย่างเห็นได้ชัดเธอขอตัวออกไปเดินเล่นโดยอ้างเหตุผลสั้นๆแต่เอมม่าและรีนที่มองตามกลับรู้ได้ถึงความผิดปกติเอมม่าจึงเดินไปปรึกษารีนขอให้เขาเป็นคนช่วยตามออกไปดูแทนแม้รีนจะแปลกใจเพราะในฐานะหัวหน้าห้องดูเหมือนเอมม่าจะเหมาะสมกว่าแต่เมื่อเธอยืนกรานเขาก็ยอมตกลงภายนอกกระโจมอาริสาถอนหายใจเบาๆความทรงจำอันแสนสุขในวัยเด็กย้อนกลับคืนมาภาพของพ่อแม่และปู่ที่ยังอยู่พร้อมหน้าบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นขณะกำลังจมอยู่ในห้วงความคิดเสียงเรียกของรีนก็ดึงเธอออกจากภวังค์เขามองเห็นเธอดูไม่ปกติจึงเดินเข้ามาถามอย่างห่วงใยอาริสาพยายามปฏิเสธว่าเธอสบายดีแต่ทว่าจู่ๆขาเธอก็อ่อนแรงจนเกือบล้มโชคดีที่รีนคว้าตัวไว้ได้ทันเมื่อเห็นเธอนิ่งเงียบไปเขาจึงเปลี่ยนเรื่องคุยเป็นชวนเธอเงยหน้ามองท้องฟ้าที่ประดับประดาไปด้วยดวงดาวพร่างพราวแทนบรรยากาศเงียบสงบและสายลมอ่อนๆค่อยๆ คลายความตึงเครียดของเธอลงอาริสาจึงเอนตัวลงบนพื้นหญ้าแล้วเริ่มเปิดใจเล่าเรื่องราวของตนเองตั้งแต่วันที่พ่อของเธอจากไปครอบครัวของเธอก็ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วแม่ผู้เคยให้เวลาอยู่กับครอบครัวกลับหันไปทุ่มเทให้กับงานจนแม้แต่การทานข้าวร่วมกันสักมื้อยังกลายเป็นเรื่องยากในวัยเด็กเธอเองก็แทบไม่มีเพื่อนเพราะเมื่อทุกคนรู้ว่าเธอเป็นทายาทของไรฟอร์ดพวกชนชั้นสูงก็ดูแคลนขณะที่สามัญชนก็ตีตัวออกห่างมีเพียงชารอนกับปู่เท่านั้นที่คอยอยู่เคียงข้างเธอแต่แล้วความขัดแย้งระหว่างแม่กับปู่ก็เริ่มปะทุขึ้นในการบริหารบริษัทอย่างที่ทุกคนรู้ไรฟอร์ดเป็นผู้ผลิตอาวุธและยุทโธปกรณ์จนถูกขนานนามว่าผู้ค้าความตายเรื่องนี้แม้เธอจะไม่เห็นด้วยนักแต่ก็ไม่เคยรู้สึกอับอายจนกระทั่ง 2-3 ปีก่อนทุกอย่างได้เปลี่ยนไปเมื่อไรฟอร์ดได้สร้างปืนรางรถไฟหรือเรเวกันขึ้นมาและมันถูกติดตั้งไว้ที่ป้อมแกลลอเรียเรเวกันเป็นออบอลแคนนอนที่ใหญ่ที่สุดมันมีพลังทำลายล้างมหาศาลซึ่งในสถานการณ์การสู้รบระหว่างจักรวรรดิเอเรโบเนียและสาธารณรัฐคาวาดเพื่อแย่งชิงครอสเบลแล้วมันสามารถลบเมืองครอสเบลที่มีประชากรกว่า 500,000 คนออกจากแผนที่ได้ภายในพริบตาแม่ของเธอเป็นผู้ลงนามอนุมัติโครงการขณะที่ปู่แม้จะเป็นเพียงผู้ควบคุมงานก่อสร้างแต่ปู่ก็รู้สึกผิดราวกับเป็นความรับผิดชอบของตนท่านจึงลังเลที่จะส่งมอบปืนให้กองทัพแต่ก็ถูกแม่ของเธอหักหลังแม่เธอแอบดำเนินการลับหลังด้วยการรวบรวมการสนับสนุนจากผู้ถือหุ้นรายใหญ่ทั้งหมดของไรฟอร์ดได้สำเร็จท่ามกลางแรงกดดันคุณปู่ไม่มีทางเลือกอื่นสุดท้ายจึงต้องยอมก้าวลงจากตำแหน่งและหายไปจากชีวิตของอาริสาแม้เธอจะยังมีชารอนแต่ท้ายที่สุดแล้วชารอนก็แค่ทำตามคำสั่งของแม่เท่านั้นเรื่องราวทั้งหมดจึงทิ้งบาดแผลลึกไว้ในใจอาริสาไม่อาจเชื่อได้เลยว่าแม่จะหักหลังพ่อของตัวเองและปู่ของเธอจะยอมรับชะตากรรมนั้นโดยไม่ลุกขึ้นสู้
รวมถึงชารอนที่ยืนดูทุกอย่างอย่างเงียบๆทั้งหมดยิ่งตอกย้ำเธอว่าผลประโยชน์ของบริษัทนั้นแข็งแรงกว่าสายสัมพันธ์ครอบครัวนั่นจึงทำให้เธอตัดสินใจออกจากบ้านแต่ไม่ว่าจะหนีไปไกลแค่ไหนเงาของแม่และชื่อของไรฟอร์ดก็ยังติดตามเธออยู่เสมอกระทั่งมาที่นี่และพบว่าปู่ได้ใช้ชีวิตใหม่อย่างสงบสุขทำให้เธอเต็มไปด้วยความสับสนว่างเปล่าและผิดหวังแต่เมื่อได้มองดวงดาวในตอนนี้เธอกลับเข้าใจแล้วว่าทำไมปู่ถึงเลือกละทิ้งทุกอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่รีนรู้สึกสงสารและชื่นชมในเวลาเดียวกันการที่อาริสากล้าเล่าเรื่องทั้งหมดออกมาแสดงถึงความเข้มแข็งที่น่านับถืออาริสาเองยอมรับว่าหากไม่ได้เข้าเรียนที่นี่ไม่ได้พบกับเพื่อนๆคลาสเซเว่นหรือได้รู้จักชมรมลาครอสและรู้จักกับรีนเธอคงไม่อาจก้าวข้ามเรื่องเหล่านี้ได้เธอจึงขอบคุณเขาจากใจจริงรีนหัวเราะเบาๆก่อนบอกว่าจริงๆแล้วเขามาตามหาเธอเป็นเพราะเอมม่าขอร้องอาริสาหัวเราะตามราวกับคาดไว้แล้วจากนั้นทั้งคู่ก็หันมาพูดถึงเรื่องของรีนบ้างเขาสารภาพว่าที่มาเรียนที่นี่ก็เพื่อมาตามหาตัวเองแต่บางครั้งก็อดคิดไม่ได้ว่าตัวเขากำลังหนีจากครอบครัวและจากตัวเองแม้ว่าทุกคนจะรักและดูแลเขาในฐานะบุตรบุญธรรมแต่เขารู้สึกว่าปัญหาอยู่ที่ตัวเขาเองอาริสาจึงย้อนคำพูดปลอบโยนที่เขาเคยมอบให้เธอมาใช้ปลอบใจเขาบ้างทำให้รีนหัวเราะออกมาอย่างโล่งใจเขายืนยันว่าเขาตัดสินใจไม่ผิดที่มาเรียนที่นี่และได้เป็นส่วนหนึ่งของคลาสเซเว่นรวมถึงได้ใช้เวลาร่วมกับพวกเราทุกคนแบบนี้พวกเรางั้นหรออาริสาทวนคำเหมือนเพิ่งตระหนักถึงอะไรบางอย่างแต่แล้วเสียงกระแอมก็ดังขึ้นขัดจังหวะเมื่อทั้งคู่หันกลับไปมองก็พบเอมม่าไกอัสและยูซิสยืนอยู่ทั้ง3คนอ้างว่ามาตามเพราะเห็นทั้งคู่หายไปนานและบังเอิญได้ยินประโยคปลอบใจรีนของอาริสาเข้าพอดีเพื่อนๆพากันหยอกล้อจนเธอหน้าแดงด้วยความเขินอายไกอัสชมว่ารีนทำได้ดีแต่รีนกลับบอกว่าเป็นอาริสาต่างหากที่คอยปลอบใจเขาสองหนุ่มพากันเงยหน้ามองท้องฟ้าทอดถอนใจแล้วรำพึงออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่าสถานที่แห่งนี้ช่างงดงามเหลือเกินณหอสังเกตการณ์ท่ามกลางความเงียบสงัดของยามค่ำคืนนี้ก็เป็นคืนที่เงียบสงบเหมือนเช่นเคยทว่าเวรยามยังคงเข้มงวดไม่เปลี่ยนพลทหารแซดรู้สึกดีใจที่อีกไม่นานจะได้เปลี่ยนกะกับเพื่อนร่วมงานแล้วขณะนั้นเป็นเวลาเกือบ3 นาฬิกาพลทหารโรนมาเปลี่ยนเวรก่อนกำหนดขณะที่พลทหารทั้งสองกำลังพูดคุยกันอยู่นั้นเสียงดังสนั่นก็ดังมาจากทางฝั่งฐานทัพของทางคาวาดเปลวเพลิงพุ่งสูงขึ้นสลับกับเสียงระเบิดเป็นระยะดูเหมือนฐานทัพของทางฝั่งคาวาดจะถูกโจมตีพวกเขาจะต้องรีบรายงานความผิดปกตินี้ไปยังประตูแซนเดอร์โดยเร็วแต่ดูเหมือนจะไม่ทันการเสียงวัตถุแหวกผ่านอากาศดังขึ้นพร้อมกับแสงไฟลูกหนึ่งพุ่งชนอาคารสังเกตการณ์ด้านหลังพวกเขาเกิดระเบิดและเพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็วระเบิดลูกแล้วลูกเล่าถูกยิงถล่มอย่างต่อเนื่องจนหอสังเกตการณ์พังเสียหายพวกเขากำลังถูกฆ่าศึกโจมตีแล้ววันที่ 28 มิถุนายนซึ่งเป็นวันฝึกภาคปฏิบัติวันที่ 3 ของพวกกรีนท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบในยามเช้าภายในกระโจมใหญ่ยังคงอบอวลด้วยกลิ่นอาหารเช้าที่เพิ่งผ่านพ้นลาคารเพิ่งมอบหมายภารกิจแก่พวกกรีนเสร็จสิ้นพลันม่านกระโจมก็ถูกยกขึ้นด้วยความรีบร้อนเผยให้เห็นผู้อาวุโสไอวานที่ก้าวเข้ามาพร้อมกับนอตันและกวินสีหน้าของพวกเขาทั้ง3ดูเคร่งเครียดพวกเขามาแจ้งข่าวเมื่อกลางดึกของคืนที่ผ่านมาหอสังเกตการณ์ของฝ่ายเราถูกโจมตีและฐานทัพของสาธารณรัฐก็ตกเป็นเป้าหมายเช่นกันขณะเดียวกันเวลา 8 นาฬิกาบนท้องฟ้าเหนือหอสังเกตการณ์ถูกบดบังด้วยม่านบรรยากาศแห่งความเคร่งเครียดเรือหอสงครามของกองพลเกราะที่3คาวาเลียและกรียาที่ลอยเด่นอยู่กลางเวหากำลังลอยลำประจันหน้ากับอัลเดบารันเรือหอแห่งกรมการบินกองพลเขตที่ 8 แห่งกองทัพสาธารณรัฐทั้งสองฝ่ายเผชิญหน้ากันความกดดันค่อยๆก่อตัวขึ้นในความเงียบงันที่ยืดยาวท้ายที่สุดเหล่ายักษ์เหล็กจึงหันเหเส้นทางแยกย้ายกันไปลาดตระเวนในน่านฟ้าของตนสถานการณ์ที่ตึงเครียดเช่นนี้เพียงประกายไฟเล็กๆก็อาจเพียงพอจะจุดระเบิดสงครามให้ลุกโชนขึ้นในพริบตาพลโทแวนเดอร์จับตามองการเคลื่อนไหวของทางฝั่งสาธารณรัฐอย่างใกล้ชิดหลังกองเรืออาเดบารันกลับไปพลทหารเข้ามารายงานความเสียหายเหตุการณ์เมื่อคืนการถูกโจมตีครั้งนี้ทำให้จักรวาลสูญเสียพลทหารไปถึง2 นายและบาดเจ็บอีก3 ราย
ดังนั้นเขาจึงสั่งการให้ทางประตูแซนเดอร์จัดเตรียมกองพลรบทันทีที่เขากลับไปจะเคลื่อนทัพทันที วันเดียวกันเวลา 9:30 นาทีบรรยากาศในชุมชนชาวพื้นเมืองเต็มไปด้วยความเร่งรีบขณะที่ทุกคนเตรียมอพยพชาวบ้านไปยังที่ปลอดภัยแม้พวกรีนจะเสนอตัวเข้าช่วยแต่ลาคารกลับแสดงให้เห็นว่าเขาคุ้นเคยกับสถานการณ์เช่นนี้ดีจึงฝากฝังให้พวกรีนไปยังประตูแซนเดอร์และติดต่อกับพลโทแวนเดอร์โดยตรงพวกรีนและช่างภาพนอร์ตันต่างเห็นตรงกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นชวนให้น่าสงสัยทำไมทั้งสองฐานทัพถึงโดนโจมตีพร้อมกันได้แต่แม้จะพยายามขบคิดก็คงไม่มีประโยชน์แล้วเรื่องเร่งด่วนที่ควรทำตอนนี้คือมุ่งหน้าไปยังประตูแซนเดอร์เพื่อหาคำตอบจากพลโทแวนเดอร์ไม่ช้าพวกเขาก็มาถึงประตูแซนเดอร์หรือแซนเดอร์เกตแค่เพียงมองจากระยะไกลเหล่านักเรียนจากคลาส7ก็รับรู้ได้ทันทีว่าสถานการณ์ขณะนี้ตึงเครียดเพียงใดกองทัพยานเกราะนับไม่ถ้วนถูกจัดเตรียมไว้ในแนวรบรอเพียงคำสั่งก็พร้อมจะเคลื่อนพลเข้าสู่สนามรบทันทีช่างภาพนอร์ตันแยกตัวออกไปเก็บภาพในมุมต่างๆขณะที่พวกรีนเริ่มกวาดสายตามองหาพลโทแวนเดอร์เสียงทุ้มลึกของพลโทแวนเดอร์ดังขึ้นจากด้านหลังเขากำลังขี่ม้าผ่านทุ่งกว้างเข้ามาสมทบกับกองพลดูเหมือนเขากำลังตามหาพวกรีนเช่นกันพลโทแวนเดอร์แจ้งว่าอีกครึ่งชั่วโมงพวกรีนจะต้องเดินทางกลับไปกับขบวนรถไฟขนถ่ายสินค้าที่จะออกจากที่นี่เขาอธิบายว่าตอนนี้สถานการณ์ยังอยู่ในช่วงรอดูท่าทีของอีกฝ่ายเพียงแต่เวลาสำหรับการปะทะนั้นใกล้เข้ามาเต็มทีจู่ๆไกอัสก็ถามขึ้นว่าใครเป็นฝ่ายเริ่มโจมตีก่อนแม้เรื่องนี้จะยังอยู่ระหว่างการสืบสวนแต่พลโทแวนเดอร์ก็ยืนยันหนักแน่นว่าไม่ใช่ฝีมือของทางจักรวรรดิแน่นอนจากการประเมินส่วนตัวเขามองว่าฝ่ายตรงข้ามอาจเสียหายมากกว่าด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามหอสังเกตการถูกทำลายและมีนายทหารเสียชีวิตการนิ่งเฉยต่อเรื่องนี้จึงเป็นไปไม่ได้พวกรีนได้ฟังต่างก็รู้สึกว่ามันไม่สมเหตุสมผลเลยสักนิดหากจักรวรรดิไม่ได้เป็นผู้เริ่มโจมตีแล้วทางคาวะจะโจมตีตัวเองจนเสียหายมากมายเพื่ออะไรไกอัสที่เงียบฟังบทสนทนามานานตัดสินใจสืบหาสาเหตุเบื้องหลังการระเบิดเขารู้จักพื้นที่ของนอตดีกว่าใครและต้องการปกป้องบ้านเกิดเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจังและมุ่งมั่นเพื่อนๆได้ฟังเช่นนั้นจึงเสนอตัวเข้าช่วยเหลืออย่างเต็มใจอย่างไรก็ดีไกอัสคงต้องปฏิเสธด้วยเหตุผลว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาของนอร์ทไฮแลนด์ที่ต้องเผชิญไม่สามารถพาเพื่อนๆเข้ามาเกี่ยวพันได้แต่ความตั้งใจและแรงสนับสนุนของทุกคนทำให้ไกอัสไม่สามารถปฏิเสธได้พลโทแวนเดอร์ตัดสินใจให้เวลา2 ชั่วโมงครึ่งแก่พวกรีนในการสืบหาความจริงตัวเขาจะพยายามยืดระยะเวลาการปะทะออกไปให้ยาวที่สุดทั้ง5 คนรีบขี่ม้าผ่านเส้นทางขึ้นสู่หอสังเกตการณ์ตอนนี้เป็นเวลา10 โมงแล้วพวกเขามีเวลาถึงแค่เที่ยงครึ่งเท่านั้นไกอัสหันไปขอบคุณเพื่อนๆที่เสนอตัวช่วยเหลือน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความจริงใจพร้อมกับรำพันว่าสายลมพัดโบกโบยผ่านเนินสูงยอดเขาพุ่งทอดยาวสุดสายตาฟ้าสีครามใสกระจ่างดั่งมายาแสงอรุณส่องล่างามจับใจยามอัสดงลาลับจับขอบฟ้าความเวว้าคลอเคล้าเฝ้าหวั่นไหวดาวระยับพราวพร่างกระจ่างไกลส่องประกายพรั่งพร้อมย้อมราตรีทุกสิ่งนี้คือนอร์ทไฮแลนด์ในมุมมองของไกอัสที่นี่ไม่ใช่เพียงแค่บ้านเกิดหากแต่เป็นส่วนหนึ่งของตัวตนของเขาเองด้วยความผูกพันลึกซึ้งต่อบ้านเกิดทำให้เขาไม่อยากจากที่นี่ไปไกลแต่เหตุใดเขาจึงตัดสินใจออกเดินทางไปเรียนยังโรงเรียนเตรียมทหารทอยูซิดรู้สึกสงสัยคำตอบคงอยู่ที่ความทรงจำตั้งแต่เด็กไกอัสเติบโตมากับการเห็นการประจันหน้ากันของจักรวรรดิและสาธารณรัฐซ้ำแล้วซ้ำเล่าภาพเหล่านั้นไม่เคยให้ความสบายใจแก่เขาเลยสักครั้งหลายปีก่อนนั้นมีนักบวชเดินทางมาจากโบสถ์เซปเทียนมายังบ้านเกิดของเขานั่นทำให้ไกอัสได้รับรู้ถึงความกว้างใหญ่ของโลกได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของอาณาจักรต่างๆในทวีปเรียนรู้การสูญเสียที่เกิดจากสงครามและอิทธิพลของการปฏิวัติอุตสาหกรรมออบอลซึ่งส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของผู้คนทั่วโลกเมื่อเข้าใจในเรื่องเหล่านี้ใจของไกอัสพลันตระหนักว่าท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของโลกไม่มีสิ่งใดรับประกันได้ว่าบ้านเกิดของเขาจะสงบสุขไปตลอดกาลแม้ที่นี่จะอยู่ห่างไกลวันหนึ่งมันอาจถูกดึงเข้าไปในวังวนความขัดแย้งของคนภายนอก
และถูกยึดครองจนเลือนหายไปจากความทรงจำความคิดเหล่านี้ทำให้เขากังวลแต่ก็เป็นแรงผลักดันให้เขาอยากทำบางสิ่งบางอย่างและเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นดังนั้นการเดินทางมายังโรงเรียนเตรียมทหารทอจึงไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการศึกษาแต่คือการเสริมสร้างความเข้าใจโลกภายนอกให้มากขึ้นเหตุผลของไกอาสร้างความประทับใจแก่ทุกคนที่ได้ฟังยิ่งพอเห็นความมุ่งมั่นและความรักบ้านเกิดที่เขามีเพื่อนๆทุกคนก็ยินดีช่วยเหลืออย่างเต็มใจแม้นอตจะไม่ใช่บ้านเกิดของพวกเขาแต่ทุกคนพร้อมที่จะยืนเคียงข้างและสนับสนุนไกอัสด้วยใจจริงหอสังเกตการณ์ถูกระเบิดจนเสียหายอย่างหนักเศษซากอาคารกระจัดกระจายไปทั่วพื้นที่รอบๆเต็มไปด้วยภาพสะเทือนใจจากสงครามซึ่งเป็นสิ่งใหม่สำหรับพวกกรีนที่ไม่เคยเผชิญหน้ากับความโหดร้ายของสงครามมาก่อนมันเป็นภาพที่หดหู่และท้าทายความมั่นใจของทุกคนว่าจะสามารถทำภารกิจนี้ให้สำเร็จได้หรือไม่แต่กลับเป็นรีนที่กระตุ้นและให้กำลังใจทุกคนด้วยคำพูดอันหนักแน่นทำให้พวกเขาค่อยๆได้ความมั่นใจกลับคืนมาและเริ่มกลับมามุ่งมั่นกับภารกิจที่รออยู่พวกกรีนขออนุญาตจากนายทหารผู้ควบคุมพื้นที่เพื่อเข้ามาสำรวจดูเหมือนทางนั้นจะได้รับคำสั่งมาจากพลโทแวนเดอร์แล้วเช่นกันจึงทำให้การสำรวจเก็บข้อมูลเป็นไปอย่างราบรื่นหากแต่พวกกรีนห้ามกระทำการใดที่เป็นการรบกวนหรือขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เป็นอันขาดจากจุดสังเกตการณ์ในมุมสูงมองเห็นฐานทัพของสาธารณรัฐคาวาดมีขบวนรถหุ้มเกราะวิ่งเข้าออกเป็นจำนวนมากความเสียหายเกิดขึ้นอย่างกว้างขวางทำให้ภายในฐานทัพดูวุ่นวายซึ่งสอดคล้องกับการประเมินของพลโทแวนเดอร์ก่อนหน้านี้นายทหารประจำจุดนั้นกล่าวด้วยอารมณ์คุกรุ่นว่าการก่อวินาศกรรมครั้งนี้ต้องเป็นฝีมือของทางคาวาดแน่นอนแต่พวกรีนกลับคิดต่างคงไม่มีใครอยากทำลายฐานทัพตัวเองจนยับเยินอย่างนั้นเพียงแต่พวกเขาไม่ได้เถียงออกไปตรงๆถัดจากจุดสังเกตการณ์ไม่ไกลนักพวกกรีนพบพลทหารแซดท่ามกลางเศษซากอาคารที่กระจายเกลื่อนตามทางเดินเขาอยู่ในอารมณ์เศร้าโศกถึงเพื่อนทหารโรนที่ช่วยเหลือเขาไว้จนตัวเองต้องจบชีวิตลงกระนั้นพลทหารแซดก็หักห้ามความเสียใจและยินดีบอกเล่าเหตุเกิดเมื่อคืนนี้กับพวกกรีนระเบิดลูกแรกโจมตีเวลาตี 3ขณะพลทหารโรนกำลังเปลี่ยนกะกับเขาตอนนั้นทั้งสองยืนคุยกันปกติแต่ทันใดนั้นระเบิดก็เกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัวแซกกล่าวโทษตัวเองที่ขาดความระวังแต่เขามั่นใจว่าเหตุวินาศกรรมนี้ไม่ใช่ฝีมือของทางคาวาดเพราะก่อนหอสังเกตการณ์จะถูกโจมตีได้ไม่นานพวกเขาได้ยินเสียงระเบิดดังมาจากทางฝั่งฐานทัพของสาธารณรัฐพร้อมเปลวไฟและควันที่พุ่งขึ้นฟ้าซึ่งชี้ให้เห็นว่าทั้งสองฐานทัพถูกโจมตีในเวลาที่ไล่เลี่ยกันพวกกรีนจึงออกสำรวจรอบนอกภายนอกอาคารมองเห็นความเสียหายได้อย่างชัดเจนกรีนสังเกตเห็นว่าทางทิศใต้ของอาคารได้รับความเสียหายหนักที่สุดแต่ทิศทางและตำแหน่งการทำลายไม่สอดคล้องกับฐานทัพของทางคาวาดจึงตั้งสมมติฐานว่าเนื่องจากบริเวณนี้เต็มไปด้วยที่ราบสูงและทุ่งกว้างมันอาจถูกยิงมาจากที่อื่นก็เป็นได้ท่ามกลางเศษโลหะที่กระจัดกระจายเกลื่อนอาริสาสะดุดตาเข้ากับบางสิ่งเธอก้มตัวลงมองและพบบางสิ่งที่ดูคุ้นตาปลอกกระสุนระเบิดนั้นผลิตจากบริษัทไรฟอร์ดมีเพียงปืนไม่กี่รุ่นเท่านั้นที่ยิงกระสุนรุ่นนี้ได้หากเป็นเช่นนี้ความเป็นไปได้ว่าฝ่ายคาวาดเป็นผู้โจมตีก็จะลดลงเพราะคงไม่มีเหตุผลใดที่ทางคาวาดจะใช้อาวุธของอาณาจักรอื่นในการทำสงครามแต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่อาจตัดทิ้งในประเด็นที่ว่าอาจจะเป็นอุบายทางการเมืองของทางคาวาดเองก็เป็นได้จากเบาะแสที่มีพวกรีนอนุมานได้ว่าอาจมีบุคคลที่ 3เข้ามาเกี่ยวข้องความตึงเครียดระหว่างจักรวรรดิและสาธารณรัฐคาวาดมีมาเนิ่นนานหากเปรียบเทียบกับพื้นที่พิพาทอื่นๆเช่นครอสเวลล์แล้วนอร์ทไฮแลนด์ถือว่าค่อนข้างสงบไม่มีเหตุผลที่จะทำลายสันติภาพนี้ลงเลยและแม้ปืนครกออบอลจะผลิตจากไรฟอร์ดและเป็นปืนรุ่นเก่าก็ตามกองทัพของคาวาด
ก็ยากที่จะมีอาวุธจากประเทศตรงข้ามเนื่องจากตนเองก็มีบริษัทเวิร์นผลิตอาวุธอยู่แล้วจึงเป็นไปได้ว่ากระสุนอาจจะมาจากตลาดมืดประเด็นสำคัญก็คือต้องหาตำแหน่งยิงหากไม่สามารถระบุได้สมมุติฐานที่คิดทั้งหมดก็จะถูกล้มในทันทีเพื่อหลีกเลี่ยงสงครามหลักฐานเชิงประจักษ์คือสิ่งจำเป็นแต่ที่ราบสูงกว้างใหญ่เกินกว่าที่จะสำรวจได้ทั้งหมดพวกเขาเองก็ไม่ได้มีเวลาเหลือมากพอที่จะไปสำรวจได้ทุกที่แต่ดูเหมือนเอมม่าจะมีวิธีแล้วเธอเพียงแค่ต้องการความช่วยเหลือจากไกอัสและอาริสาเพิ่มเติมเท่านั้นเธอบอกว่าเมื่อนำตำแหน่งความเสียหายควบคู่กับความเร็วแล้วแนวโค้งของกระสุนปืนกรกบวกกับนำแรงลมมาคำนวณก็จะสามารถตีกรอบพื้นที่ยิงได้อย่างแม่นยำแทนการสำรวจแบบไร้จุดหมายเธอใช้เวลาไม่นานสักพักก็พอจะระบุได้ว่ากระสุนน่าจะถูกยิงมาจากทางทิศใต้ของหอสังเกตการณ์พร้อมทั้งคาดคะเนขอบเขตพื้นที่ที่ต้องสงสัยพวกเขาตัดสินใจออกเดินทางไปสำรวจในพื้นที่ดังกล่าวก่อนออกเดินทางรินได้แจ้งข้อสันนิษฐานทั้งหมดแก่นายทหารที่ประจำการเพื่อให้รายงานความคืบหน้าไปยังประตูแซนเดอร์พวกเขาขี่ม้าออกสำรวจบริเวณที่คาดการไว้จู่ๆสายตาของรินก็สะดุดเข้ากับบางสิ่งบนชะง่อนผาสิ่งนั้นดูคล้ายกับบันไดเชือกที่ถูกม้วนเก็บไว้อย่างแนบเนียนเป็นเพราะถูกกอหญ้าและวัชพืชปกคลุมจึงทำให้มันยากที่จะมองเห็นได้หลังจากยืนยันกับไกอัสจนมั่นใจว่านี่ไม่ใช่ของที่ชาวบ้านใช้กันตามปกติความสงสัยของทุกคนก็ยิ่งทวีขึ้นทางเดียวที่จะรู้ความจริงได้ก็คือต้องปีนขึ้นไปสำรวจด้านบนนั้นเอมม่าจึงเสนอให้อาริสาลองใช้ธนูยิงใส่ปมเชือกเพื่อคลี่บันไดออกแม้เจ้าตัวจะไม่มั่นใจในฝีมือแต่ก็ยอมลองดีกว่าปล่อยทิ้งไว้โดยไม่ทำอะไรเลยขณะที่เธอกำลังจะปล่อยซ้อนเอมม่าที่ยืนเยื้องไปทางด้านหลังเล็กน้อยก็พึมพำโดยถ้อยคำแผ่วเบาวินาทีที่ลูกธนูพ้นซ้ายแสงวาบก็ปรากฏขึ้นที่ปลายซ้อนมันพุ่งตรงเข้าสู่เป้าหมายราวกับถูกชี้นำด้วยพลังบางอย่างก่อนจะตัดปมเชือกขาดทำให้บันไดคลี่ออกอย่างพอดิบพอดีเพื่อนๆพากันชื่นชมอาริสาที่ทำสำเร็จอาริสาเองก็ยังเต็มไปด้วยความประหลาดใจแต่ทว่ารินกลับเงียบแล้วมองไปทางเอมม่าอย่างใช้ความคิดเขามั่นใจว่าตนเองเห็นลูกธนูเรืองแสงอยู่ชั่วขณะหนึ่งเมื่อเอมม่ารู้ตัวว่าถูกจับตามองเธอจึงรีบบ่ายเบี่ยงทำทีเสนอให้ทุกคนรีบปีนขึ้นไปสำรวจด้านบนโดยเร็วบนชะง่อนผานั้นเป็นพื้นที่โล่งราบเรียบไม่ห่างจากจุดที่พวกเขาปีนขึ้นมาทุกคนก็ได้พบสิ่งที่ตามหาปืนครกจำนวน3 กระบอกทั้งหมดถูกติดตั้งโดยหันไปทางหอสังเกตการณ์อาริสาตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนยืนยันว่าปืนเหล่านี้เป็นรุ่นเก่าที่ผลิตโดยไรฟอร์ดและเพิ่งถูกใช้งานไปไม่นานมานี้จากร่องรอยที่พบคาดว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุได้หลบหนีไปหลังจากยิงโจมตีนอกจากทิ้งปืนครกไว้ก็ไม่เหลือหลักฐานใดๆที่จะชี้ถึงตัวการที่แท้จริงดังนั้นแม้พวกเขาจะค้นพบสิ่งสำคัญแต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะหยุดยั้งไม่ให้สถานการณ์บานปลายอย่างไรก็ตามพวกรินต่างเห็นพ้องต้องกันว่าสิ่งแรกที่ต้องทำคือรีบกลับไปรายงานการค้นพบนี้ต่อพลโทแวนเดอร์โดยทันทีเมื่อพวกรินปีนกลับลงมาจากชะง่อนผาพวกเขาก็เหลือบเห็นวัตถุประหลาดสีเงินอยู่บนเนินสูงใกล้ๆสิ่งนั้นคือสิ่งเดียวกับที่เคยพบที่ป้อมออร็อกในบาเรฮาร์ดและครั้งนี้ดูเหมือนมันกำลังถือบางสิ่งไว้ด้วยคงไม่ใช่เหตุบังเอิญแน่แต่จะมีเพียงทางเดียวที่จะทำให้รู้ความจริงได้นั่นก็คือต้องไล่ตามมันไปพวกเขาขี่ม้าเร่งรุดติดตามไปจนกระทั่งเห็นวัตถุประหลาดล่อนลงจอดใกล้วงหินโบราณทั้งหมดจึงพากันขึ้นเนินเพื่อสำรวจอย่างระมัดระวังรินนั้นสัมผัสได้ทันทีว่ามีบางคนอยู่บนนั้นและเมื่อก้าวพ้นขอบเนินไปพวกเขาก็เห็นชัดเจนท่ามกลางวงหินเก่าแก่มีร่างเล็กของเด็กสาวคนหนึ่งยืนอยู่ข้างวัตถุสีเงินโดยยังหันหลังให้กับพวกเขาเธอดูเหมือนกำลังจมอยู่กับความคิดของตนเองจนไม่ทันได้สังเกตการมาถึงของพวกรีนทั้ง5 คนรีบล้อมเธอกับสิ่งประหลาดนั้นไว้รีนตะโกนขึ้นด้วยเสียงอันดังหยุดตรงนั้นอย่าขยับ Halt! Stay where you are! แต่สิ่งที่ได้กลับมาไม่ใช่ความตื่นตระหนกเด็กสาวไม่มีท่าทีแปลกใจเลยสักนิดราวกับเธอรู้จักกับพวกเขาอยู่ก่อนแล้วจนฝ่ายรีนเองต่างหากที่รู้สึกสับสนรีนกับไกอัสตัดสินใจก้าวออกไปข้างหน้าพยายามสอบถามอย่างสุภาพว่าเธอเป็นใครและมีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อวินาศกรรมนี้หรือไม่ท
ทว่าคำตอบที่ได้รับกลับเป็นเสียงบ่นอย่างน้อยเนื้อต่ำใจอย่างนี้ฉันก็กลายเป็นคนไม่ดีไปแล้วสินะจะพูดอธิบายยังไงก็คงเหมือนแก้ตัวอยู่ดีก่อนที่ใครจะเอ่ยถามต่อเด็กสาวคนนั้นก็ยื่นข้อเสนอขึ้นมาแทนเธอขอให้พวกรีนเลือกที่จะช่วยเหลือเธอแต่ก่อนอื่นจำเป็นต้องมีการทดสอบฝีมือกันเสียก่อนสิ้นคำพูดเธอก็กระโดดไปยืนประจันหน้ากับพวกเขาพร้อมกับหุ่นสีเงินนั่นโดยไม่รอการตอบรับจากใครเด็กสาวหันมาพูดเสียงดังชัดเจนฉันชื่อมิลเลียมโอไรออนส่วนเจ้าหุ่นอากัสแลมนี้ชื่อแลมมี่หลังพูดจบทั้งคู่ก็พุ่งตรงเข้าหาพวกรีนในทันทีหลังจากปะทะฝีมือกันพอสมควรมิลเลียมดูเหมือนจะพอใจกับความแข็งแกร่งของพวกกรีนการกระทำของเธอยิ่งทำให้พวกกรีนต่างสงสัยว่าเธออาจเกี่ยวข้องกับการก่อวินาศกรรมนี้มิลเลียมรีบปฏิเสธเป็นพันละวันแต่จากท่าทีที่ลังเลของเธอที่ไม่รู้จะเริ่มต้นอธิบายอย่างไรทำให้รีและไกอัสตัดสินใจเก็บอาวุธและเจรจากับเธอแทนพวกเขาต้องการให้เธอเล่าทุกสิ่งที่รู้และเหตุผลที่เธอต้องการขอความช่วยเหลืออย่างกระชับเพราะเวลาของพวกเขามีจำกัดคำขอของมิลเลียมคือเธอต้องการให้พวกรีนช่วยติดตามกลุ่มติดอาวุธขนาดเล็กซึ่งเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการโจมตีหอสังเกตการณ์และฐานทัพของสาธารณรัฐคาวาดเธอบอกว่าปืนครกที่พวกเขาเห็นนั้นไม่ได้มีแค่จุดเดียวเท่านั้นแต่ยังพบอาวุธชนิดเดียวกันนี้ซ่อนอยู่ใกล้กับฐานทัพของคาวาดด้วยเธอเชื่อว่าผู้ลงมือเป็นกลุ่มคนเดียวกันแต่ตัวเธอเองก็ยังไม่แน่ใจนักว่าเป็นใครเพียงแต่คาดเดาว่าน่าจะเป็นอดีตเยเกอร์ที่มักรับจ้างทำงานเพื่อให้ได้เงินก้อนใหญ่และเธอเองก็กำลังสืบหาความจริงของเรื่องนี้อยู่ในตอนนี้เธอสืบรู้แหล่งกบดานของกลุ่มติดอาวุธเหล่านี้แล้วและหากพวกกรีนยินดีให้ความช่วยเหลือเธอก็ยินดีที่จะนำทางไปเรื่องนี้พวกกรีนไม่มีทางปฏิเสธแน่พวกเขาตอบตกลงทันทีแต่ก็ยังไม่ลืมว่ามิลเลียมยังคงติดค้างคำอธิบายเรื่องการบุกรุกป้อมออร็อกอยู่มิลเลียมยิ้มแห้งเมื่อได้ยินคำถามนั้นเธอสงสัยว่าพวกเขารู้เรื่องการไปป้อมออร็อกของเธอแล้วหรือแต่ตอนนี้คงไม่ใช่เวลามาคุยเรื่องนั้นการจับกลุ่มกองกำลังติดอาวุธเป็นเรื่องสำคัญกว่าและพวกกรีนยังต้องกลับไปบ้านของไกอัสเพื่อโทรศัพท์แจ้งความคืบหน้าไปยังประตูแซนเดอร์เกี่ยวกับสิ่งที่ตนค้นพบด้วยกรีนถามเธอว่าจะเดินทางไปอย่างไรหรือจะบินไปพร้อมกับหุ่นสีเงินตัวนั้นแต่มิลเลียมไม่ทำให้รีนรอนานเธอตอบทันทีว่าอยากซ้อนม้ากับพวกรีนว่าแล้วเธอก็ออกคำสั่งกับแลมมี่หุ่นสีเงินของเธอส่งเสียงตอบรับและล่องหนหายไปภาพนี้ช่างคุ้นตาพวกเขายิ่งนักจากนั้นมิลเลียมก็ชักชวนพวกรินออกเดินทางด้วยรอยยิ้มและความร่าเริงเวลาเที่ยงตรงเหนือกระโจมพักของชนพื้นเมืองพวกรินสังเกตเห็นยานสังเกตการณ์ของฝ่ายสาธารณรัฐบินวนลาดตระเวนอยู่บนท้องฟ้ามิลเลียมอธิบายให้ฟังว่านั่นคือการลาดตระเวนเชิงรุกใช้สอดส่องกองกำลังทหารและการเตรียมตัวของฝ่ายตรงข้ามน่าสนใจไม่น้อยที่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างมิลเลียมรู้เรื่องพวกนี้อย่างละเอียดแต่พวกเขาก็ต้องพักความสงสัยเอาไว้ก่อนเพราะสิ่งสำคัญคือการรีบติดต่อประตูแซนเดอร์โดยเร็วพวกรีนใช้โทรศัพท์ภายในกระโจมของผู้อาวุโสไอวานติดต่อไปยังพลโทแวนเดอร์และรายงานสิ่งที่สืบรู้มารวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับกองกำลังติดอาวุธด้วยหากข้อมูลนี้เป็นจริงนี่อาจเป็นโอกาสเดียวที่จะหยุดสงครามครั้งนี้ได้พลโทแวนเดอร์จึงขยายเวลาสำหรับพวกรีนจนถึงบ่าย 3พร้อมเตือนให้ระมัดระวังตัวส่วนกวินจะปรับแต่งคลื่นสัญญาณของโทรศัพท์อบอให้เชื่อมต่อกับอาคัตต่อสู้ของพวกกรีนเพื่อให้สามารถติดต่อกลับมาที่นี่ได้ทันทีหากเกิดเหตุฉุกเฉินภายนอกกระโจมมิลเลียมอธิบายเส้นทางไปยังแหล่งกบดานของกองกำลังติดอาวุธอย่างกระตือรือร้นพวกกรีนคุ้นเคยกับเส้นทางนี้ดีแหล่งกบดานของพวกมันอยู่ที่ซากโบราณสถานเก่าด้านหลังรูปสลักผู้พิทักษ์ด้านหน้าของพวกเขาคือเหมืองหินโบราณขนาดใหญ่ผนังหินและทางเดินเก่าถูกกัดกร่อนตามกาลเวลาปกคลุมด้วยมอสเถาวัลย์และหญ้าป่าที่ชอนชัยอย่างไร้ระเบียบเชื่อกันว่าเหมืองแห่งนี้มีอายุนับพันปีและยังเป็นสถานที่จองจำวิญญาณจีนหรือปีศาจอันชั่วร้ายตามตำนานสายลมเย็นที่พัดผ่านทำให้อาริสาขนลุกวาบพลางถามมิลเลียมเสียงสั่นถึงที่ซ่อนของกองกำลังเหล่านั้นมิลเลียมยืนยันหนักแน่นว่าเธ
ธอเห็นพวกมันเข้าไปทางประตูบนเนินเมื่อชั่วโมงก่อนคงหลบซ่อนอยู่ลึกเข้าไปภายในแน่พวกกรีนมองตามทิศที่เธอชี้ทางเข้านั้นอยู่สูงเกินกว่าจะปีนขึ้นไปได้ด้วยกำลังของพวกเขาแต่สำหรับมิลเลียมและแลมมี่คงไม่ใช่เรื่องยากกระนั้นมิลเลียมกลับเลือกอีกทางหนึ่งเธอแนะนำให้พวกเขาเข้าไปจากประตูหินที่ปิดสนิทอยู่เบื้องหน้าพร้อมทั้งเรียกแลมมี่ออกมาออกคำสั่งเพียงไม่กี่ครั้งที่ประตูถูกทุบประตูด้านหน้าก็ถล่มเปิดออกมิลเลียมยิ้มอย่างภาคภูมิใจแต่เมื่อหันกลับมาก็พบกับสายตาอึ้งทึ่งของพวกกรีนทำให้เธออดงงไม่ได้ก็พวกกรีนกำลังรีบอยู่ไม่ใช่หรือภายในเหมืองหินโบราณอบอวลไปด้วยบรรยากาศชวนน่าขนลุกเสียงหยดน้ำกระทบหินดังก้องสะท้อนซ้ำราวกับเสียงกระซิบจากสิ่งที่มองไม่เห็นเศษหินเก่าแก่สะท้อนแสงมัวหม่นเป็นประกายคล้ายภาพลวงตาช่วยเพิ่มความสว่างให้กับพื้นที่แห่งนี้ได้เล็กน้อยรีนรีบเตือนมิลเลียมให้ลดเสียงลงเกรงว่าความคึกคะนองของเธอจะทำให้กองกำลังติดอาวุธล่วงรู้มิลเลียมแย้งว่าเส้นทางที่นี่ดูวกวนและก้อนหินหนาทึบจะช่วยกลบเสียงได้ไก่อาร์เองก็ยอมรับว่าคำพูดของมิลเลียมนั้นมีเหตุผลเพราะเขาเองก็ไม่ได้ยินเสียงสะท้อนเลยสักนิดแต่ทว่าสายลมที่พัดผ่านถ้ำกำลังบอกเขาว่ามีบางอย่างผิดปกติไม่นานมีเสียงฝีเท้าดังก้องเข้ามาใกล้พวกเขาเผชิญหน้ากับมอนสเตอร์รูปร่างหน้าพันพรึงที่พุ่งเข้าจู่โจมทันทีเมื่อการต่อสู้สิ้นสุดลงพวกเขาสังเกตได้ว่าพวกมันต่างจากมอนสเตอร์ทั่วไปออบลอาร์ตหรือเวทมนต์แทบไม่ส่งผลต่อร่างกายพวกมันเลยเอมม่าจึงเอ่ยขึ้นว่าที่นี่คงเป็นพื้นที่ที่ธาตุชั้นสูงกำลังแผ่พลังอยู่ปกติมอนสเตอร์จะอ่อนไหวต่อธาตุพื้นฐานทั้ง4คือดินน้ำไฟและลมแต่ในถ้ำแห่งนี้กลับปรากฏพลังของธาตุชั้นสูงทั้ง3ได้แก่การเวลามิติและมายาทุกคนจึงเพิ่มความระมัดระวังขึ้นเป็นเท่าตัวยกเว้นมิลเลียมที่ยังคงร่าเริงไม่เปลี่ยนจนพวกกรีนได้แต่ถอนหายใจอย่างเอื่อมระอาพวกเขาเดินลึกเข้าไปในเหมืองหินจู่ๆรีนก็หยุดฝีเท้าพร้อมส่งสัญญาณให้ทุกคนเงียบลงเขารับรู้ได้ทันทีว่ามีใครบางคนอยู่ใกล้ๆทางซ้ายมือของพวกเขาปรากฏบันไดสูงทอดขึ้นไปเสียงพูดคุยแผ่วเบาลอยมากับสายลมจากเบื้องบนคล้ายกับกำลังมีการถกเถียงที่เข้มข้นมิลเลียมเงยหน้ามองพวกเขาด้วยแววตาทึ่งรีนเพียงยิ้มบางๆอธิบายว่าความสามารถนี้เกิดจากการฝึกฝนที่ยาวนานขณะที่ทุกคนยังอยู่ในการประเมินสถานการณ์ยูซิดเห็นว่าตอนนี้ศัตรูยังไม่รู้ถึงการมีอยู่ของพวกเขาและนี่คือโอกาสทองที่พวกเขาจะชิงลงมือก่อนขณะนั้นเป็นเวลาบ่าย2 โมงพวกรีนลอบเข้าไปอย่างเงียบเชียบจนกระทั่งถึงบันไดขั้นสุดท้ายไกลออกไปในห้องโถงสลัวของเมืองหินโบราณทหารรับจ้าง4 นายกำลังยืนกดดันชายสวมแว่นท่าทางคล้ายนักวิชาการด้วยสีหน้าหงุดหงิดพวกมันเรียกเขาว่ามิสเตอร์จีเสียงห้วนกระด้างของพวกมันดังขึ้นเร่งรัดเรื่องค่าจ้างที่ยังค้างคาแต่ชายสวมแว่นเพียงย้ำอย่างเย็นชาว่าเงินที่เหลือจะจ่ายก็ต่อเมื่อสงครามระหว่างจักรวรรดิและคาวาดประทุขึ้นเท่านั้นพวกทหารรับจ้างไม่ค่อยพอใจนักที่การเจรจาไม่เป็นไปตามต้องการแต่กับเงินล่วงหน้าหลายล้านมีราเป็นจำนวนมหาศาลที่เกินกว่าจะเชื่อได้ว่าจะไม่มีผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังชายคนนี้ความลังเลชายชัดบนใบหน้าของพวกมันหากแต่ไม่มีใครกล้าสอบถามแววตาคมกริบที่ซ่อนหลังกรอบแว่นนั้นก็เพียงพอจะสยบทุกคำพูดเห็นชัดๆว่านี่ไม่ใช่การเจรจาหากแต่เป็นคำขู่จนในที่สุดพวกมันก็ต้องยอมรับเงื่อนไขโดยไม่ทัดทานเพราะรู้ดีว่าหากไร้การนำทางของชายผู้นี้พวกมันก็ไม่อาจจะก้าวออกจากเมืองแห่งนี้ได้เลยรอยยิ้มบางเฉียบผุดขึ้นบนใบหน้าของมิสเตอร์จีเขาประกาศว่าอีกไม่นานสงครามจะปะทุและความสงบสุขของแผ่นดินนี้จะพังทลาย That will never happen. เสียงที่หนักแน่นของไกอาร์แทรกขึ้นมาอย่างเด็ดขาดทหารรับจ้างเหล่านั้นหยุดชะงักเมื่อเห็นกลุ่มนักเรียนปรากฏตัวท่าทีของพวกมันแข็งกร้าวและเต็มไปด้วยความไม่พอใจรีนก้าวออกมาอย่างมั่นคงเขาย้ำด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าอีกฝ่ายกำลังถูกจับในข้อหาบุกโจมตีหอสังเกตการณ์ของจักรวรรดิและฐานทัพของสาธารณรัฐทหารรับจ้างขมวดคิ้วอย่างไม่พอใจพวกมันสบถออกมาอย่างขู่ขวัญแต่
แต่ชายสวมแว่นกลับหัวเราะอย่างเย็นชาราวกับทุกอย่างเป็นเพียงเรื่องสนุกเขาเปิดเผยตัวเองในนามของกีเดียนหรือในบางองค์กรเรียกสั้นๆว่าจีเขาจำได้ว่าพวกรีนคือกลุ่มคนที่เข้ามาขัดขวางแผนการในเมืองเคลดิกและตัวเขาก็คือผู้อยู่เบื้องหลังและเป็นผู้บงการเหตุวุ่นวายที่เคลดิกทั้งหมดทหารรับจ้างเสริมขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ท้าทายพวกมันต้องการจัดการพวกรีนเพื่อปิดปากกีเดียนกล่าวด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นว่าพวกรีนรู้มากเกินไปคงไม่สามารถปล่อยให้รอดไปได้แม้จะเผชิญกับคำขู่และอันตรายรอบด้านแต่เหล่านักเรียนจากคลาสเซเว่นก็ไม่หวั่นไหวรีนยกดาบขึ้นพร้อมกับเสียงเพื่อนร่วมชั้นที่ตอบรับด้วยความมุ่งมั่นฝุ่นและกลิ่นควันจากการต่อสู้ยังคงลอยอยู่ในอากาศกลุ่มทหารเหล่านี้แทบไม่อยากเชื่อตัวเองว่าพวกมันจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้มิลเลียมชี้ไปที่คนกลุ่มนั้นเธอเปิดเผยว่าพวกมันคือกลุ่มทหารรับจ้างที่ชื่อบักแบร์ประกอบด้วยอดีตเยเกอร์และคงตั้งใจจะเรียกตัวเองว่าเยเกอร์คอปเต็มตัวหลังทำงานชิ้นใหญ่ชิ้นนี้ได้สำเร็จทหารรับจ้างสีหน้าเต็มไปด้วยความตะลึงความกังวลพุ่งเข้ามาเมื่อสายตาของพวกมันเหลือบไปเห็นแลมมี่หุ่นสีเงินของมิลเลียมจากการต่อสู้ที่ผ่านมาพวกมันได้รู้ถึงพลังอันน่ากลัวของหุ่นตัวนี้แล้วมิลเลียมอมยิ้มเมื่อเห็นท่าทางของพวกมันรีนประเมินสถานการณ์รอบตัวเขากระซิบบอกเพื่อนๆว่าให้รอดูสถานการณ์หลังจากนี้ก่อนกีเดียนหัวเราะเบาๆเธอคือหนึ่งในเด็กเหล่านั้นสินะฉายานักเชิดหุ่นสีเงินหรือที่รู้จักกันในนามกระต่ายขาวมิลเลียมกลับตอบรับอย่างร่าเริงแทนที่จะตระหนกที่กีเดียนรู้จักตัวตนของเธอกีเดียนจ้องมองเธอด้วยสายตาที่แฝงความเย็นชาเช่นนั้นนี่คือโอกาสดีสำหรับมันในการที่จะกำจัดมิลเลียมไปพร้อมๆกับพวกกรีนพูดจบมันก็ยกขลุ่ยขึ้นท่วงทำนองเยือกเย็นและโหยหวนแผ่ซ่านไปทั่วบริเวณไก่อาสรู้สึกถึงความผิดปกติจากเพดานด้านบนเขาเงยหน้าขึ้นมองเนื้อศีรษะของพวกเขามีปากถ้ำขนาดใหญ่คล้ายกับเป็นที่อยู่อาศัยของบางสิ่งเสียงสวบสาบดังลอดออกมาเพียงแค่ได้ยินทุกคนก็รู้สึกหนาวสั่นกรงเล็บแหลมคมค่อยๆโผล่ออกมาจากปากถ้ำทีละนิดทีละนิดและทันใดนั้นสัตว์ประหลาดร่างใหญ่ก็ปรากฏกายขามากมายแผ่กลางออกราวกับงอกออกมาจากความมืดมันกระโดดลงมาสู่ลานกว้างเบื้องล่างท่ามกลางสายตาอันตกตะลึงของทุกคนปีศาจแมงมุมสีเงินขาวกิโนชาซานักได้ปรากฏตัวขึ้นเต็มตาสายลมสั่นสะเทือนและความน่ากลัวแผ่ซ่านไปทั่วทุกอนูของอากาศใยเหนียวพุ่งออกจากร่างของกิโนชาซานักรัดร่างของทหารรับจ้างที่อยู่ใกล้ที่สุดทันทีเสียงกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวดังไปทั่วโถงแห่งนั้นฟันแหลมคมของมันกระชากชายผู้นั้นด้วยแรงมหาศาลภาพที่น่าสยดสยองทำให้ทหารคนอื่นหยุดนิ่งไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัวปีศาจแมงมุมสีเงินขาวตัวนี้ช่างน่ากลัวไม่ต่างกับวิญญาณชั่วร้ายที่ปรากฏในตำนานที่เล่าขานในที่แห่งนี้เลยใบหน้าของกีเดียนที่ยืนอยู่ด้านข้างปรากฏรอยยิ้มอันเยือกเย็นมันอาศัยทำรังที่นี่มานานและย่อมหิวโหยเนื้อสดๆของพวกรีนคงช่วยเติมเต็มท้องของมันให้อิ่มได้เป็นแน่พูดจบมันก็โค้งคำนับให้พวกรีนก่อนพุ่งตัวลงไปยังผาลึกโดยใช้ตะขอช่วยโรยตัวลงไปด้วยความรวดเร็วมันอาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไปแต่แล้วเสียงกรีดร้องและเสียงเรียกขอความช่วยเหลือก็ดังมาจากทางฝั่งทหารรับจ้างที่ยังคงเผชิญหน้ากับแมงมุมยักษ์ดึงความสนใจของพวกรีนออกจากกีเดียนพวกรีนไม่อาจนิ่งเฉยต่อชะตากรรมอันน่าสยดสยองนี้ได้ทุกคนต่างกระชับอาวุธในมือแน่นเตรียมพร้อมที่จะพุ่งเข้าไปช่วยเหลือทหารรับจ้างทันทีด้วยการรวมพลังของทั้ง6คนพวกรีนสามารถจัดการกับกิโนชาซานักแมงมุมยักษ์สีเงินขาวลงได้แม้กระทั่งมิลเลียมที่ร่าเริงมาตลอดก็ยังออกอาการเหนื่อยหอบแต่ที่น่าเจ็บใจก็คือกีเดียนกลับหลุดมือหนีหายไปอย่างไร้ร่องรอยรีนเดินตรงไปยังกลุ่มทหารรับจ้างที่ยังเหลืออยู่พวกมันยังสั่นเทาไปทั้งตัวจากความหวาดกลัวและยอมจำนนต่อพวกรีนโดยดีทันทีที่ควบคุมสถานการณ์ได้พวกเขารีบใช้โทรศัพท์อาคัสติดต่อกับควินเพื่อส่งข่าวไปยังประตูแซนเดอร์อย่างเร่งด่วนมิลเลียมที่ยืนอยู่ข้างๆเฝ้ามองการเคลื่อนไหวของพวกรีนอย่างไม่คลาดสายตาเธอได้แต่ภาวนาหวังว่าจะทันเวลาบ่าย3 โมงที่ประตูแซนเดอร์กองกำลังหุ้มเกราะพร้อมหน่วยรบทางอากาศ
ยังคงตรึงกำลังแน่นหนาสภาพตึงเครียดยังคงปกคลุมไปทั่วพื้นที่ไม่มีผู้ใดกล้าผ่อนคลายความระมัดระวังลงเลยแม้แต่น้อยหลังจากการจับกุมกลุ่มทหารรับจ้างสิ้นสุดพวกกรีนได้เข้าพบพลโทแวนเดอร์อีกครั้งแต่ทว่าคำตอบที่ได้รับกลับไม่อาจทำให้พวกเขาสบายใจได้กองทัพสาธารณรัฐคาวาดยังคงไม่เชื่อว่าเหล่าทหารรับจ้างคือผู้อยู่เบื้องหลังเหตุระเบิดและความเสียหายที่ทางนั้นได้รับร้ายแรงเกินกว่าจะยอมรับคำอธิบายเช่นนี้เสียงซุบซิบวิพากษ์วิจารณ์ดังขึ้นอย่างแผ่วเบาเผยให้เห็นถึงความหวั่นเกรงในความเป็นไปได้ของการเกิดสงครามท่ามกลางบรรยากาศอึดอัดมิลเลียมพยายามซักถามถึงข้อมูลจากนักโทษที่ถูกจับมาแต่ทุกอย่างยังคงคลุมเครือตัวตนของชายสวมแว่นที่หลบหนีไปก็ยังเป็นปริศนากระนั้นบทสนทนากลับวกเข้าสู่คำถามเกี่ยวกับที่มาของเธอแทนฉายาที่ถูกขนานนามทั้งนักเชิดหุ่นสีเงินและกระต่ายขาวยิ่งทำให้ความสงสัยในตัวมิลเลียมเพิ่มมากขึ้นมิลเลียมก้มหน้างุดเธอพูดตะกุกตะกักว่าเธอไม่อาจเปิดเผยสังกัดของตนเองได้ทันใดนั้นเสียงทุ้มของชายหนุ่มคนหนึ่งดังแทรกขึ้นคงปิดบังไม่ได้แล้วล่ะพร้อมกับประตูที่ถูกเปิดออกเผยให้เห็นชายหนุ่มผมแดงผู้หนึ่งเดินเข้ามามิลเลียมยิ้มออกมาได้ในทันทีที่เห็นชายผู้นั้นเขาคือกัปตันเลกเตอร์อารันเดลแห่งฝ่ายข่าวกรองจักรวรรดิผู้ที่ได้รับมอบหมายให้เจรจากับทางสาธารณรัฐคาวาดโดยตรงการปรากฏตัวของเขานำความมั่นใจมาสู่พลโทแวนเดอร์เพราะท่านทราบดีว่าฝ่ายข่าวกรองของกองทัพจักรวรรดิสามารถจัดการกับสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพกัปตันเลกเตอร์แจ้งว่าการเจรจาได้เริ่มต้นขึ้นแล้วและทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกันว่าการหลีกเลี่ยงความขัดแย้งคือผลลัพธ์ที่ดีที่สุดโดยเฉพาะเมื่อการประชุมการค้าจะมาถึงในอีกเพียง2 เดือนข้างหน้าก่อนจากไปเขายังหันมากล่าวขอบคุณพวกกรีนที่ช่วยดูแลเด็กน้อยอย่างมิลเลียมทำเอาเธอไม่ยอมรับแถมยังโวยวายเสียงดังแต่ก็ยังยอมโบกมือลาทุกคนอย่างร่าเริงตามแบบฉบับของเธอหลังจากพวกเขา2 คนออกไปพวกกรีนได้รู้เพิ่มเติมจากพลโทแวนเดอร์เกี่ยวกับหน่วยข่าวกรองของจักรวรรดิและเยาวชนกลุ่มไอออนบัตพวกเขาคือเด็กอัจฉริยะที่ได้รับการฝึกฝนและสังกัดโดยตรงกับนายพลเลือดเหล็กคนเหล่านี้เป็นกลุ่มคนที่มีความสามารถพิเศษและทำงานประสานร่วมกับฝ่ายข่าวกรองและตำรวจรถไฟทหารแต่ใครเล่าจะคาดคิดว่าเด็กสาวตัวเล็กๆอย่างมิลเลียมจะเป็นหนึ่งในนั้นพลโทแวนเดอร์ค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าสงครามครั้งนี้คงจะสงบลงหลังจากที่ได้พูดคุยกับกัปตันเลกเตอร์ผู้มีฉายาว่าสแควร์โกหรือหุ่นไลกาคนผู้นี้คือบุคคลผู้มีชื่อเสียงในการโน้มน้าวและเจรจาไกล่เกลี่ยทุกครั้งที่เขาปรากฏกายการเจรจามักลงเอยด้วยผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจดังนั้นพลโทแวนเดอร์จึงออกคำสั่งให้กองพลเกราะที่3ลดระดับการเตือนภัยเป็นระดับ2อากาศยานทุกลำกลับสู่ประตูแซนเดอร์ทันทีไม่นานหลังจากนั้นบรรยากาศบนท้องฟ้าเหนือนอร์ทไฮแลนด์ก็เริ่มคลี่คลายฝูงเรือเหาะและยานเกราะลอยฟ้าค่อยๆหมุนหัวลำกลับแสงสะท้อนจากโลหะไฮลับไปท่ามกลางแสงสนธยารถถังและยานเกราะภาคพื้นดินก็เคลื่อนขบวนอย่างช้าๆกลับเข้าสู่ฐานทัพบรรยากาศอันกดดันที่ปกคลุมพื้นที่ค่อยๆจางหายไปการเจรจาครั้งนี้ประสบผลสำเร็จความสงบสุขได้กลับคืนสู่นอร์ทไฮแลนด์อีกครั้งแม้จะยังคลุมเครือว่าความสงบนี้จะยั่งยืนได้อีกนานเพียงใดก็ตามท่ามกลางแสงสนธยากลุ่มของรีนรีบขี่ม้ากลับสู่กระโจมของชนพื้นเมืองพวกเขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นเสียงหัวเราะและรอยยิ้มเติมเต็มทุ่งกว้างราวกับความสงบเพิ่งกลับมาสู่หัวใจของทุกชีวิตที่อยู่ณที่แห่งนี้เวลา 19 นาฬิกาณมุมหนึ่งของทะเลสาบลาคริมายานบินสีดำลึกลับจอดสงบนิ่งท่ามกลางเงามืดเสียงทุ่มต่ำของใครบางคนดังขึ้นทักทายกีเดียนที่ยืนรออยู่ร่างลึกลับปรากฏออกมามันสวมหน้ากากสีดำสนิทปิดบังเกือบทั้งหมดของใบหน้ามีเพียงส่วนดวงตาที่ส่องประกายแสงสีแดงเจิดจ้าให้เห็นเสื้อคลุมและชุดสีดำสนิทนั้นทำให้มันดูเหมือนเงาที่ก้าวออกมาจากความมืดกีเดียนไม่คิดเลยว่าจะได้พบกับคอมราดซีด้วยตัวเองณสถานที่อันห่างไกลเช่นนี้การปรากฏตัวของมันเป็นเสมือนเครื่องยืนยันว่าแผนการทุกขั้นตอนต้องถูกตรวจสอบด้วยสายตาของผู้นำสูงสุดฝันเฟืองทั้งหมดจำเป็นต้องขับเคลื่อนไปอย่างไร้ที่ติและผลลัพธ์ที่ได้ครั้งนี้ก็ดูเหมือนจะสะท้อนถึงความสำเร็จอันยิ่งใหญ่
คอมราดซีกล่าวกับกีเดียนด้วยเสียงอันทุ้มต่ำแม้ครั้งนี้ผลลัพธ์จะไม่ตรงตามเป้าหมายแต่มันได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าศัตรูย่อมเผชิญกับความเสี่ยงที่จะถูกแบ่งแยกภายในโดยไม่ทันตั้งตัวยิ่งไปกว่านั้นต่อให้เป็นไอซี่ไมเดนหรือหุ่นไลกาก็ไม่อาจเทียบชั้นเลขกลของพวกมันได้กีเดียนที่เสียความมั่นใจจากภารกิจเริ่มพยักหน้าเบาๆอย่างเห็นด้วยความมั่นใจของมันเริ่มกลับคืนมาเวลานี้พวกมันต้องเริ่มเดินหมากต่อไปเพื่อก้าวไปสู่ขั้นถัดไปของแผนการอันยิ่งใหญ่และเป็นบทที่ทั้งโลกจะต้องจารึกเสียงเครื่องยนต์ลอยสูงขึ้นไปในอากาศเงาร่างของบุคคลหนึ่งเริ่มเคลื่อนตัวออกมาจากหลังก้อนหินใหญ่ที่ใช้อำพรางตัวไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นครูฝึกซาร่านั่นเองเธอปลายตามองไปยังท้องฟ้าตามทิศทางที่ยานบินลำนั้นมุ่งหน้าไปแล้วบ่นพึมพำกับตัวเองอย่างน้อยทุกคนในกลุ่ม A ก็ปลอดภัยและสงครามกับคาวาดก็หลีกเลี่ยงไปได้อย่างหวุดหวิดแต่ก็น่าแปลกที่ฝ่ายข่าวกรองปรากฏตัวได้ทันเวลาและยานบินสีดำสนิทลำนั้นดูเหมือนจะเป็นรุ่นล่าสุดของไรฟอร์ดแต่พวกมันได้มายังไงเธอพอจะรู้ไหมครูฝึกซาร่าถามขึ้นพลางหันหน้าไปทางต้นไม้ที่ขึ้นรกอีกฝั่งแสงเงามืดของป่าทำให้บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความลึกลับเสียงหัวเราะคิกคักของหญิงสาวดังขึ้นที่จุดนั้นก่อนที่หญิงสาวสวมชุดเมดจะก้าวออกมาแม้เธอจะซ่อนตัวอยู่แต่เจตนาที่เผยออกมาทำให้ครูฝึกซาร่าสังเกตได้ทันทีการพบกับชารอนในบรรยากาศเช่นนี้ครูฝึกซาร่ารู้สึกว่าช่างคล้ายกับเหตุการณ์เมื่อ2 ปีก่อนเสียเหลือเกินแต่ชารอนกลับทำท่าชะงนเธอไม่เข้าใจว่าเลดี้ซาร่าพูดถึงเรื่องอะไรเมื่อชารอนทำทีไม่เข้าใจครูฝึกซาร่าจึงเปลี่ยนมาถามถึงยานบินสีดำลำนั้นแทนชารอนสายหน้าเธอกล่าวว่าเธอไม่รู้ที่มาที่ไปของมันจริงๆและได้ตรวจสอบบันทึกการผลิตแล้วแต่ก็ไม่พบร่องรอยอะไรเลยดูเหมือนทางไรฟอร์ดเองก็มีเรื่องภายในที่ต้องจัดการสินะเธอพูดขึ้นอย่างไม่ใส่ใจนักหลังจากนี้ตัวเธอมีแผนจะเข้าไปยังกระโจมของชนพื้นเมืองขณะเดียวกันก็อยากทราบว่าชารอนมีแผนอะไรต่อแต่ชารอนกลับสนใจที่จะกลับไปที่กระโจมกับเธอด้วยเพื่อพบกับมิสเตอร์ควินและอยากเห็นสีหน้าประหลาดใจของอาริสาตอนที่เธอปรากฏตัวครูฝึกซาร่าได้แต่ถอนหายใจอย่างเงียบๆเธอรู้สึกสงสารอาริสาอยู่ลึกๆในใจวันที่ 29 มิถุนายนหน้าประตูแซนเดอร์ขับข้างไปด้วยผู้คนที่มาร่วมส่งพวกกรีนกลับบ้านนักเรียนจากคลาสเซเว่นต่างแสดงความขอบคุณครอบครัวของไกอัสที่ดูแลและต้อนรับพวกเขาอย่างอบอุ่นลิลลี่น้องสาวตัวน้อยของไกอัสร้องไห้อย่างไม่อายใครขณะที่ไกอัสเองก็ฝากฝังให้โทม่าน้องชายของเขาคอยดูแลคนในครอบครัวให้ดีทางด้านอาริสาและเอมม่าทั้งสองสนิทสนมกับชีดาน้องสาวอีกคนของไกอัสเช่นกันต่างแลกเปลี่ยนคำขอบคุณพวกเธอได้เรียนรู้สูตรอาหารพื้นเมืองจากชีดามาไม่น้อยเลยพลโทแวนเดอร์กวินและลาคารต่างยืนมองบรรยากาศการร่ำลานั้นด้วยความอบอุ่นท่ามกลางรอยยิ้มและเสียงหัวเราะกวินยังไม่วายหยอกล้อครูฝึกซาร่าแต่เธอก็รับมือกับกวินได้อย่างดีจนอาริสะต้องเตือนคุณปู่ให้ทำตัวให้น่าเชื่อถือหน่อยอาริสะยอมรับว่าการที่ได้มาที่นี่ทำให้เธอเข้าใจว่าเหตุใดกวินจึงเลือกที่จะออกจากไรฟอร์ดแรกๆเธอก็ไม่เข้าใจว่าเหตุใดกวินจึงถอนตัวออกมาแล้วให้แม่ของเธอขึ้นบริหารแทนแต่ตอนนี้เธอรู้ซึ้งแล้วว่านั่นเป็นเพราะเขารักบริษัทแห่งนี้จริงๆกวินยิ้มรับอย่างอ่อนโยนเขาเปิดเผยความในใจว่าตั้งแต่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมออบอเป็นต้นมาแม้ทางบริษัทได้พัฒนาเทคโนโลยีที่มีส่วนช่วยให้ผู้คนใช้ชีวิตได้สะดวกขึ้นไม่ว่าจะเป็นรถไฟรถยนต์ออบอหรือเรือบินทุกสิ่งล้วนเป็นความภาคภูมิใจของเขาทั้งสิ้นแต่สิ่งเดียวที่ทำให้เขาเสียใจจนถึงวันนี้ก็คือการร่วมมือในการสร้างปืนรางรถไฟเมื่อ5 ปีก่อนปืนรางรถไฟเหล่านั้นก็ไม่ต่างอะไรจากเครื่องมือสังหารหมู่ในสงครามทั้งที่จุดประสงค์ของมันมีเพียงอย่างเดียวคือการเป็นอาวุธทำลายล้างโดยมีประชาชนผู้บริสุทธิ์ในครอสเวลล์เป็นตัวประกันโดยมุ่งหวังเพียงเพื่อจะหยุดยั้งการรุกรานจากกองทัพสาธารณรัฐคาวาดก่อนที่มันจะเริ่มขึ้นเท่านั้นกวินกล่าวต่อว่าแม้ลูกสาวของเขาจะเป็นผู้อนุมัติโครงการนี้แต่ในฐานะผู้ที่ได้เห็นมันถูกสร้างขึ้นจริงๆเขากลับรู้สึกหวาดกลัวในสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นเหมือนกับว่าตลอดเส้นทางที่ผ่านมาเขาอาจเผลอขายหลักการและจิตวิญญาณในฐานะช่างฝีมือให้กับนักธุรกิจไปแล้วจนเมื่อมีโอกาสจึงถอยห่างออกจากไรฟอร์ดและใช้เวลาทบทวนความผิดพลาดความล้มเหลวของตนและวิธีที่จะทำให้ทุกอย่างถูกต้อง
อาริสาฟังคุณปู่ระบายความในใจและเข้าใจว่าควินคงไม่กลับไปเร็วๆนี้แน่ควินเองก็กล่าวว่า5 ปีก็เป็นเวลาเพียงพอสำหรับการเปลี่ยนแปลงและสำหรับไรฟอร์ดการที่อารีนาเป็นผู้บริหารมันคือสิ่งที่ดีที่สุดส่วนตัวเขาจะคอยช่วยเหลือและจัดการเรื่องต่างๆอยู่เบื้องหลังโรงเรียนเตรียมทหารทอมเหมาะกับหลานดีนะควินพูดการได้อยู่กับกลุ่มคนที่หลากหลายจะช่วยให้เธอเห็นสิ่งต่างๆที่แตกต่างออกไปเหมือนกับที่ควินเคยเห็นตอนอยู่ที่นี่ควินยิ้มอาริสายอมรับว่าจากนี้ไปเธอจะพยายามมองสิ่งต่างๆในมุมที่แตกต่างจากคุณปู่และแม่ทั้งในฐานะสมาชิกครอบครัวไรฟอร์ดและที่สำคัญที่สุดคือเธอจะทำเพื่อเคารพและให้เกียรติตัวเธอเองควินได้ฟังอาริสาพูดดังนั้นเขาจึงยิ้มอย่างสบายใจพลางหันไปฝากฝังเธอกับเพื่อนๆในคลาส7ให้ช่วยดูแลเธอด้วยจนทำให้เธอกระอักกระอ่วนไม่น้อยว่าแล้วเขาก็หันหน้าไปทางชารอนหยอกล้อเธอเพราะคิดว่าชารอนจะอยู่ที่นี่นานกว่านี้อีกหน่อยแต่ชารอนก็ดับฟันของควินทันทีเธอบอกว่าเธอจะเดินทางไปพร้อมกับอาริสาท่าทีที่ผิดหวังของควินทำให้ทุกคนอดหัวเราะออกมาไม่ได้พลโทแวนเดอร์เตือนว่าอีกไม่นานรถไฟจะออกแล้วทุกคนโบกมือร่ำลากันอีกครั้งใบหน้าของทุกคนเปลี่ยนไปด้วยรอยยิ้มและคราบน้ำตาบรรยากาศของการร่ำลาเต็มไปด้วยความผูกพันความห่วงใยและความทรงจำที่ไม่มีวันลืมสำหรับเนื้อเรื่องของบทที่ 3 ของเกม Trail of Cold Steel 1 ก็จบลงเพียงเท่านี้ถ้าหากชอบคลิปนี้ขอช่วยกันกดไลค์ให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ